เจริญพรญาติโยมทุกคนวันนี้ก็ได้มามีโอกาสให้ข้อธรรมะกับพวกเราที่นี่ก็จะให้ทราบถึงคำของพระศาสดาที่ได้ทรงตรัสไว้ที่เรียกว่าพุทธวจนะคำว่าพุทธวจนะนั้นเนี่ยพระผู้มีพระภาคเนี่ยได้ทรงตรัสด้วยพระองค์เองพระองค์ตรัสว่าอนุชานามิภิกขเวสักยะนิรุตยาพุทธวจนังปริยาปุณิตุนติเราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายเนี่ยเล่าเรียนพุทธวจนะตามภาษาเดิมหรือตามสำเนียงของตนนั้นอันนี้เป็นคำที่ศาสดาของเราทรงบัญญัติถ้าจะให้ดูในหลักฐานตัวนี้มีไหมขึ้นภาพให้เขาดูเดี๋ยวอันนี้จะเป็นพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐที่ทำในสมัยรัชกาลที่5อนุชานามิภิกขเวสักยะนิรุตยาพุทธวจนังขยายใหญ่กว่านี้ให้ดูตรงพุทธวจนะนี่คือคำนี้นี่ถ่ายรูปหน้าหนังสือมาพระไตรปิฎกจปรอักษรสยามรศ112ชุดแรกที่ในยุคสมัยรัชกาลที่5ได้ทำแล้วก็ย่นลงไปให้เห็นภาพทั้งหมดนะจะได้ทราบอยู่ในเล่มที่7ข้อที่180ตัวนี้คืออยากจะให้ดูว่าในพุทธศาสนาเนี่ยว่าทำไมภิกขุเราเนี่ยห่มจีวรถือบาตรเอามาจากไหนถูกต้องไหมโยมมีภิกขุก่อนยุคเราไหมมีไหมมีใช่ไหมภิกขุมีมาก่อนยุคเรานะเพราะภิกขุเนี่ยจะต้องขอบวชใช่ไหมอยู่ๆมาบัญญัติเองว่าเราจะเป็นภิกขุเองได้ไหมไม่ได้นะไม่ได้จริงไหมถูกต้องไหมหรือใครบวชเองได้เลยไม่ใช่ไหมต้องมีอุปชาใช่ไหมต้องมีคณะสงฆ์บวชให้ถูกต้องไหมแล้วต้องไปกล่าวคำขอบวชใช่ไหมนั่นแหละนั่นก็แสดงว่ามีภิกขุเกิดมาก่อนเราอยู่มาก่อนเรามีพระสัทธรรมตั้งมั่นมาก่อนแต่นี่ก็คือหลักฐานในสมัยรัชกาลที่5พระไตรปิฎกในปัจจุบันเนี่ยใช้หลักฐานตัวนี้เป็นหลักใช้หลักฐานตัวนี้ไปดูภาพรวมที่มาที่ไปเลยเนี่ยพระไตรปิฎกในประเทศไทยเนี่ยแต่ละสำนักเนี่ยโยมคือหลักฐานทางพุทธศาสนาเนี่ยอยู่ในไหนอยู่ในพระไตรปิฎกที่เป็นคำศาสดาเนี่ยพระไตรปิฎกเนี่ยแต่ละสำนักเนี่ยเอามาจากตรงนี้ในยุครัชกาลที่5ยุครัชกาลที่5เอาข้อมูลมาจากยุครัชกาลที่1คือตัวนี้ใบลานอักษรขอมยุครัชกาลที่1นั้นร.1เนี่ยยืมพระไตรปิฎกจากประเทศลาวกับรามันมาประเทศในแถบสุวรรณภูมิเนี่ยหลักฐานในโลกเนี่ยสืบสาวไปถึงช่วงยุคพระเจ้าโศกมหาราชอยู่ประมาณพ.ศ. 230กว่าดังนั้นนี่คือหลักฐานที่เก่าที่สุดในโลกที่มีหลักฐานอยู่ดังนั้นนี่คือที่มาที่ไปในคำสอนว่าทำไมภิกขุต้องสวดปาติโมกข์ด้วยทบทวนศีลตัวเองปาราชิก4เอามาจากไหนสังฆาทิเศษ13ข้อเอามาจากไหนเอามาจากนี้การบัญญัติตรงนี้สืบทอดกันมานี่ก๊อปปี้กันมาทั้งนั้นทรงจำกันมานะเนี่ยทรงจำมาไม่ได้มาแต่งเองดังนั้นหลักฐานพวกนี้คือหลักฐาน 2,000 กว่าปีเราจะได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้เกิดในประเทศเรานะเกิดนู่นนะอินเดียนู่นนะอินเดียเขาก็มีประวัติศาสตร์ของชาติเขาว่ากษัตริย์เขาในยุคก่อนน่ะใครเป็นใครประเทศเราก็มีถูกต้องไหมไปจนถึงกรุงศรีอยุธยาสุโขทัยใช่ไหมเรามีประวัติอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมีหลักศิลาจารึกต้องหลายร้อยปีต้องแต่ยุคก่อนโน้นใช่ไหมนั่นน่ะอินเดียก็เหมือนกันเขาสาวไปถึงตรงนี้จารึกอโศกเนี่ยในถ้ำในก้อนศิลาในเสาหินเนี่ยมีการประกาศพระสัทธรรมเนี่ยมีการบันทึกว่ามีการประกาศพระสัทธรรม
กระจายไปประมาณ9ตำแหน่งทั่วโลกนะที่หนึ่งที่สำคัญมาในสุวรรณภูมิและก็ศรีลังกาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาถึงประเทศเราเนี่ยประมาณนี้หลักฐานมีเป็นระยะเนี่ยในก้อนศิลาที่ลพบุรีกับเพชรบูรณ์ในถ้ำในอัฟกานิสถานที่เป็นเศษซากใบลานแล้วนำมาเรียงต่อกันเนี่ยทำกันที่นอร์เวย์นักภาษาศาสตร์ทั่วโลกไปช่วยกันแปลปรากฏว่าตรงข้อมูลตรงกับพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามในโลกทุกคนจะจำว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไรวันนี้เรากำลังพยายามให้คนเนี่ยกลับไปหาคำพระศาสดาเพื่อว่าความหลากหลายในพุทธศาสนาที่โยมทำกันณวันนี้มันจะได้เป็นหนึ่งเดียวเพราะพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยมีคนเดียวแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านบอกเลยว่าคำของท่านเนี่ยผิดไม่ได้เพราะพระองค์เนี่ยกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวและคำของพระองค์เนี่ยสอดรับไม่มีการขัดแย้งกันคนเดียวในโลกที่ทำได้และพระศาสดาคำพูดนั้นตรัสแล้วเป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาลนี่คือความสามารถของศาสดาเราที่เราต้องทราบแล้วเรากำลังนำสิ่งเนี้ยมาให้นักเรียนเยาวชนของเราเนี่ยปลูกฝังนักเรียนให้ได้ทรงจำคำของผู้ที่ประกาศตนว่าเป็นสัพพัญญูรู้แจ้งโลกรู้ทุกเรื่องในโลกธาตุนี้รู้หนทางออกจากความแก่เจ็บตายทุกคนในห้องนี้เดินไปสู่ความแก่เจ็บตายหมดทุกคนเคยเป็นเด็กพัฒนาจากเด็กก็จะขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็แก่เจ็บตายแต่ปัญหาความตายนั้นได้ถูกแก้ไขหรือยังเราเรียนหนังสือมาเนี่ยจบปริญญาตรีโทเอกความรู้ตรงนั้นเนี่ยช่วยให้เราพ้นแก่เจ็บตายไหมพระศาสดาบอกยังถ้าเธอยังไม่รู้อริยสัจสี่เธอยังพ้นแก่เจ็บตายไม่ได้ยังต้องประสบกับความตายแล้วยังต้องเกิดอีกความยึดมั่นถือมั่นในกายเราเนี่ยไม่ใช่มีร่างกายอย่างเดียวมีจิตด้วยเราคิดว่าจิตเป็นเราเวลาร่างกายตายเนี่ยนะความยึดในจิตยังมีอยู่สัตว์ก็จะไปเกิดในภพใหม่ต่อไปพระศาสดาอธิบายเรื่องนี้ไว้หมดดังนั้นเราก็จะกลับมาศึกษาตรงนี้ว่าพระองค์เนี่ยพูดไว้อย่างไรโดยใช้ข้อมูล 2,000 กว่าปีอันนี้ก็อยากให้ทางผอ.หรือผู้บริหารเนี่ยช่วยให้ครูโหลดโปรแกรมเนาะอิติปิฎกะเพราะเราทำแอปพลิเคชันเนี่ยที่บรรจุพระไตรปิฎกทุกสำนักไว้ให้ทั้งบาลีและภาษาไทยโยมจะมีพระไตรปิฎกเนี่ย 5-6 ตู้เลยอยู่ในมือถือของเราเองอยู่ในแท็บเล็ตของเราไม่มีใครปิดกั้นความรู้โยมสามารถเข้าถึงความรู้ 2,000 กว่าปีได้ที่เป็นคำศาสดาล้วนๆแต่พระไตรปิฎกเนี่ยไม่ได้มีคำศาสดาล้วนๆอย่างเดียวมีคำแต่งใหม่ปะปนเข้าไปด้วยในนั้นเนี่ยก็จะบอกอยู่เองแล้วว่าคำพระศาสดาและในนั้นจะมีเนื้อความว่าที่ศาสดาพูดอย่างเนี้ยนะขออธิบายว่าอย่างนี้หมายความว่าอย่างนี้นี่คือคำอธิบายของผู้ที่ต่ำกว่าศาสดาอีกชั้นหนึ่งเนื้อหาในพระไตรปิฎกจะมีข้อมูล2 ชั้นระดับชั้นอย่างนี้ซึ่งอาตมาคิดว่าเราอยู่มาจนอายุทุกวันนี้บางคนอาจจะยังไม่เคยเปิดพระไตรปิฎกเลยด้วยซ้ำถูกต้องไหมใช่ไหมบางทีเราไม่เคยเปิดเลยอย่าว่าแต่โยมและอาตมาเองก็แทบไม่เคยเปิดเลยก่อนบวชเนี่ยนะเราไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าศาสนาพุทธเนี่ยเวลาจะหาข้อมูลเนี่ยต้องหาข้อมูลที่ไหนแล้วเราก็แยกชั้นข้อมูลไม่เป็นว่าข้อมูลแท้กับข้อมูลแต่งใหม่เป็นยังไงนี่จึงทำให้เกิดความสับสนในพุทธศาสนาเวลาเราคุยกันในเรื่องพุทธศาสนาเลยเหมือนแตกคอกันว่าเข้ากันไม่ได้เพราะโยมเนี่ยไปสุดแค่อาจารย์ฉันว่าอย่างนี้อาจารย์เธอว่าอย่างนั้นวัดโน้นว่าอย่างนั้นวัดนี้ว่าอย่างนี้พิธีกรรมโยมก็ทำไม่เหมือนกันทั้งที่พระพุทธเจ้าองค์เดียวกันนี่คือปัญหาเหล่านี้จะถูกแก้ได้ถ้าทุกคนยอมทำตามพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสไว้ไม่มีการขัดแย้งกัน
ถ้าโยมเดินตามพระพุทธเจ้าเป๊ะๆตรงๆเนี่ยทุกคนจะปฏิบัติเหมือนกันเราชอบสามัคคีให้เกิดขึ้นไหมล่ะสังฆสามัคคีอุบาสกอุบาสิกาสามัคคีคนในชาติสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียวกันสิ่งนี้จะเกิดเมื่อมีศรัทธาร่วมกันหนึ่งเดียวคือขึ้นตรงกับพระผู้มีพระภาคศรัทธาตรงเรียกว่าศรัทธาสัมปทาเชื่อการตรัสรู้และคำสอนของตถาคตนี่คือวิธีแก้นะบอกวิธีแก้ไว้ให้แล้วนะพระพุทธเจ้าบอกวิธีแก้ไว้ให้อาตมานำวิธีแก้ของพระศาสดาเนี่ยมาบอกให้โยมอีกต่อหนึ่งเพราะคนที่จะรู้ตรงนี้ดีที่สุดคือสัมมาสัมพุทธะเราได้รวบรวมเหตุผลที่พระศาสดาตรัสไว้ว่าทำไมจะต้องเป็นคำของพระองค์ผู้เดียวเท่านั้นไว้ให้แล้วในแผ่นพับนี้10พระสูตรนี้นะในแอปพลิเคชันเนี่ยก็มีแอปพลิเคชันมี2ตัวนะแอปพลิเคชันอีติปิฎกะกับแอปพลิเคชันพุทธวจนะตัวแอปพลิเคชันพุทธวจนะเนี่ยโยมสามารถดูถ่ายทอดสดได้สามารถดูหนังสือทุกเล่มที่เราทำไว้ให้เนี่ยได้มีซีดีมีดีวีดีไว้ดูไว้ฟังข้อมูลในหนังสือเล่มเล็กๆเหล่านี้ได้ทำไว้ให้เพื่อเปิดธรรมที่ถูกปิดเช่นว่าโยมอยากจะแก้กรรมสิ้นกรรมเนี่ยทำยังไงเราไปปฏิบัติยังไงกันเราไปบางทีไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาบวงสรวงบนบานศาลกล่าวบางสกุลเป็นตายนอนในโลงบ้างอะไรบ้างใช่ไหมทำได้ไหมศาสดาบัญญัติไว้แล้วแต่เราไม่เคยเข้าไปศึกษานี่คือปัญหาของการไม่ศึกษาโยมจะต้องให้เยาวชนของเราได้รับข้อมูลที่ถูกต้องเขาศรัทธาศาสดาหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่งตามอินทรีย์ของเขาแต่โยมควรจะให้เขาได้ยินได้ฟังศาสนาเป็นหนึ่งในสถาบันหลักของชาติถูกต้องไหมแล้วศาสนาที่มีคนเรานับถือมากถึง90%กว่าเราควรจะให้บุคคลเหล่านั้นได้ศึกษาคำศาสดาตัวเองไหมถ้าใช่เราก็เอาคำศาสดาเนี่ยไปให้เขาศึกษาเลยอย่าไปคิดเองว่าคำศาสดายากศาสดาอธิบายธรรมะเก่งที่สุดไม่มีใครเก่งกว่าศาสดาแล้วโยมต้องเชื่อมั่นในศาสดาตัวเองว่าศาสดาฉันเก่งที่สุดคนที่ได้ยินคำพูดของศาสดาฉันจะต้องบรรลุธรรมมีเหตุปัจจัยให้ได้บรรลุธรรมอันในอนาคตต่อไปพระองค์จึงบอกว่าคำของตถาคตเนี่ยยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองปิดบังไว้ไม่รุ่งเรืองอย่าปิดบังคำศาสดาตัวเองต้องเปิดเผยแก้กรรมทำยังไงพระองค์บอกมรรคมีองค์8ให้ทานเนี่ยเราเข้าวัดมาจนอายุป่านนี้ทราบไหมว่าการให้ทานแล้วปรินิพพานได้เนี่ยทำยังไงเห็นไหมไม่ง่ายนะถ้าโยมไม่เคยอ่านพุทธวจนะเนี่ยโยมจะไม่รู้วันนี้มาบอกสิ่งที่โยมไม่เคยรู้มาก่อนในชีวิตแต่มีข้อมูลมาแล้วถึง 2,000 กว่าปีแต่เราไม่เคยเสพครบใช่ไหมนึกออกไหมให้ทานแล้วปรินิพพานได้ทำยังไงต้องวางจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทินถ้าโยมหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้นะอันนี้ก็ยังไม่ได้นะคิดว่าให้ทานเป็นการดีก็ยังไม่ได้คิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายายก็ยังไม่ได้ทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัสใจก็ยังไม่ได้ต้องวางจิตละความตระหนี่หรือให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตอยากจะเป็นโสดาบันทำยังไงทำไว้ให้แล้วอยากเจริญอานาปานสติเพื่อความเป็นโสดาบันทำอย่างไรทำไว้ให้แล้วความรู้ที่ขวางกั้นมรรคผลนิพพานเดรัจฉานวิชามีอะไรบ้างรวบรวมไว้ให้แล้วศาสดาตรัสอะไรบ้างว่าเป็นเดรัจฉานวิชาทำกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเต็มไปหมดเลยเห็นนะอย่าไปถ่ายทอดผิดนะถ้าถ่ายทอดผิดแล้วเยาวชนเราก็ได้ข้อมูลผิดไปด้วยโยมเท่ากับกำลังเอายาพิษไปให้ใช่ไหมเอาข้อมูลผิดไปให้เหมือนกับวันนี้เรารู้แล้วว่าโลกกลมโยมก็อย่าสอนว่าโลกแบนนะเราก็ต้องบอกว่าโลกกลม
พร้อมกับเหตุผลนะนี่คือที่มาที่ไปของหลักฐานตรงนี้นั้นต่อไปเราจะได้ทราบว่าเราจะศึกษาตรงไหนถ่ายทอดตรงไหนศาสดาเราสวดอะไรนะศาสดาเราสวดตรงนี้นะทำไว้ให้พระศาสดาสวดปฏิจจสมุปบาทเหตุเกิดของความตายและเหตุดับของความตายสวดตรงนี้ดังนั้นถ้าจะให้มีการสวดสาธยายเราก็ควรจะสวดอย่างที่ศาสดาทรงสวดเพราะคำของพระองค์เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นคำที่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์คือแก้ปัญหาความแก่เจ็บตายได้นี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ปุถุชนเนี่ยจะมองไม่ออกปุถุชนจะไม่เห็นความสำคัญทั้งที่ตัวเองก็มีความแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่เจ็บตายไปได้แต่ก็ไม่พยายามที่จะขวนขวายแก้ปัญหาความแก่เจ็บตายที่กำลังจะมาถึงพระองค์ตรัสว่ายังไงสัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มและคนแก่ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิตทั้งที่มั่งมีและยากจนล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้าถูกต้องไหมเปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ล้วนมีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใดชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉะนั้นถูกต้องไหมนั่นน่ะพระองค์เนี่ยเตือนสติพวกเราดังนั้นเรามีสรณะหรือยังเรารู้วิธีประพฤติปฏิบัติหรือยังนั้นถ้าเรายังไม่ทราบเราควรจะเรียนรู้ตรงนี้ฝึกตรงนี้นะวิธีทำอานาปานสติชีวิตของเราเนี่ยละถอนเดรัจฉานวิชาหรือยังมีอะไรบ้างเลิกกันหรือยังแถวหน้าแถวที่2 3 4นี่ทราบไหมเดรัจฉานวิชาเป็นอย่างไรบ้างโยมข้างหน้าทราบไหมเอ่ยทราบไหมพุทธวจนะพอได้ฟังมาบ้างไหมได้ฟังเหรอหรือยังฟังบ้างเนาะอ๋อฮะโยมข้างๆล่ะได้ฟังไหมได้เคยฟังไหมได้เคยฟังบ้างเนาะเพราะนั้นต้องลองฟังนะไม่งั้นเราเกิดมานี่ศูนย์เปล่าเลยนะเพราะพระศาสดาบอกว่าคนที่เกิดมาเนี่ยสัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ยโอกาสจะได้ยินได้ฟังคำตถาคตเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากมากนะเกิดขึ้นได้ยากดังนั้นเรามีโอกาสแล้วเนี่ยต้องมาศึกษาต้องมาฟังว่าพระองค์เนี่ยตรัสอะไรไว้โยมนั่งเรียนมากว่าจะจบตรีโทเอกมาเนี่ยหนังสือเป็นตั้งกองคงใหญ่กว่านี้นะอ่านไปวันละหน้าแค่นั้นแหละไม่ต้องเยอะขอวันละหน้าไปเรื่อยๆนะหรือคุณครูก็อ่านพร้อมๆกับนักเรียนก็ได้วันละหน้านะเสพครบไปวันละหน้าสุตตะเพราะนั้นได้ประโยชน์ทั้งครูทั้งนักเรียนไปพร้อมๆกันเวลาเราจะทำบุญบ้านเนี่ยโยมทำยังไงกันบ้างโยมข้างหน้านะโยมเสื้อขาวข้างหน้าชุดผู้ชายล่าสุดโยมทำยังไงบ้างมีมะมีวิธีมะจะนิมนต์พระสงฆ์นะครับเหรอนิมนต์มาทำอะไรบ้างก็มาสวดมนต์แล้วทำอะไรอีกแล้วก็เจริญพระพุทธมนต์นะครับเหรอแล้วทำอะไรอีกไม่ได้ทำนานนะอะไรนะก็ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆเอาเท่าที่จำได้เท่าที่เห็นเนี่ยนะมีอะไรบ้างฮะถวายพระทหารถวายอาหารแล้วมีอะไรอีกแล้วก็ฟังธรรมใช่ครับนะมีอะไรอีกไหมนอกจากนั้นอย่างอื่นมีอะไรไหมเท่านี้เหรอโยมข้างๆล่ะโยมข้างๆเคยทำบุญบ้านไหมการทำบุญบ้านนี่ส่วนมากก็ทำยังไงบ้างจากพิธีพราหมณ์เหรอหาอาจารย์พิธีมาเตรียมการขึ้นบ้านใหม่เหรอทำบุญบ้านฮะต่อมาก็เป็นเรื่องของพุทธนิมนต์พระมาเจริญพระพุทธมนต์เป็นสิริมงคลกับครอบครัวครับแล้วก็เลี้ยงพระครับถวายจตุปัจจัยทำบุญเหรอแล้วพระก็ทำอะไรบ้างล่ะทำอะไรให้โยมบ้างก็ส่วนมาก
ไม่ค่อยจะมีทำอะไรมากครับคือเทศก็คงส่วนมากจะไม่ค่อยมีเทศเลยซ้ำเลี้ยงพระเสร็จจะถาสักทีให้พรท่านก็กลับเราก็ถือว่าได้ทำบุญก็สบายใจก็ถือว่าได้เหรอแค่นั้นเหรอไม่มีอย่างอื่นเลยก็ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นครับเหรอตกขั้นตอนอะไรไปบ้างมะแต่ละแห่งก็จะต่างกันครับท้องถิ่นสถานที่แต่ละแห่งก็จะแยกแยะละเอียดส่วนนี้ก็มีเหรอเช่นอะไรส่วนมากผมในส่วนท้องถิ่นที่ผมอยู่ก็มีเพียงที่การไปมันก็พูดนี่ครับเหรออ๋อแล้วที่เคยเห็นมีอะไรอีกที่ผมเห็นมีแค่นี้เหรอได้ทำบุญถวายจะตุปัจจัยแล้วก็ถือว่าทำบุญนึกได้แค่นี้รถปรับพรมน้ำมนต์ตอนสุดท้ายเพิ่มมาอีกหนึ่งแล้วเห็นไหมครับผมเห็นนะตกลงที่เพิ่มมาเนี่ยเห็นประจำหรือว่านั้นบางที่สุดท้ายประจำเลยเหรอครับคือปรับพรมน้ำมนต์ประจำโยมลืมพูดเรื่องประจำไปใช่ไหมครับผมคือลำดับมันก็จำไม่ได้ทั้งหมดละเอียดนะครับคือคิดไปด้วยวัยก็จำไม่ได้หมดโอเคก็แสดงมีเรื่องประจำอยู่แล้วคนข้างๆล่ะข้างๆหน่อยสิว่าโยมทำอะไรบ้างไม่เคยทำบุญบ้านเหรอโยมเคยหรือเปล่าเคยไหมจะสนทนากับโยมเขาหน่อยหวงตัวหรือเปล่าไม่คุย ว่ายังไงของโยมที่ข้างๆโยมเคยไหมเคยทำบุญบ้านไหมเคยเหรอมียังไงบ้างมีอะไรบ้างเวลาทำก็เอาเท่าที่ตัวเองจำได้แหละ จะได้เปรียบเทียบกันว่าเป็นยังไงเขินโยมมั้งเท่าที่ประสบพบเห็นมาก็หาเลิกยามหาพราหมณ์หาหมอเหรอเลิกยามของเขาที่หาเป็นยังไงบ้างโยมเหรอพราหมณ์จะหามาได้วันขึ้นกี่ค่ำแรมกี่ค่ำตรงนี้นะครับเลิกยามคือวันที่ดีครับผมเดือนปีที่ดีอย่างเงี้ยเหรอเวลาด้วยใช่ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนั่นเรียกว่าเลิกยามแล้วก็จัดหาอุปกรณ์เช่นต้นกล้วยต้นอ้อยอะไรต่างๆดูแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปตามพิธีพราหมณ์เหรอไปตามพุทธน้อยมากตามพุทธที่ก็จะเขียนนิมนต์พระมาสวดถวายพระทหารบางบ้านไม่นิมนต์พระด้วยซ้ำเหรอเอาเฉพาะพราหมณ์ก็เสร็จโยมข้างๆล่ะลองถัดมาสิโยมข้างๆทำบุญบ้านยังไงบ้างทำบุญบ้านโยมทำยังไงบ้างเหมือนกันไหมเคยทำหรือเปล่าพระสวดมนต์9 องค์จบครับเหรอนั่นบ้านโยมทำแค่นั้นจริงๆเหรอหรือผมก็นั่งสมาธิเหรอเอาแบบว่าเวลาโยมเคยทำบุญบ้านป่ะเอางี้เคยไหมเคยสักครั้งไหมก็คุณน่าไม่ค่อยได้ทำครับเหรอไม่เคยนิมนต์ภิกขุเข้าบ้านเลยใช่ไหมเคยไหมหลายครั้งครับหลายครั้งเวลานิมนต์ภิกขุเข้าบ้านเนี่ยโยมได้ทำอะไรบ้างก็ส่วนมากก็นิมนต์จากวัดป่าสนใจก็วัดไม่ได้ถามชื่อวัดถามวิธีในการทำว่าโยมภิกขุเข้าบ้านแล้วโยมทำอะไรนะถวายของครับถวายของจะไม่ค่อยได้สวดจะแล้วครั้งเดียวยืนในบนพระ9 องค์สวดจะแล้วแต่นี่มันอยู่ที่ว่าเป็นตัวของเราถ้าสร้างบุญกุศลตรงไหนก็ทำได้เอาของโยมของโยมแหละกุศลที่เราทำอยู่ที่จิตของเรานะถ้าจิตของเราจะเป็นกุศลตรงไหนก็ทำได้ทั้งหมดใช่
อาตมาต้องการทราบว่าเวลานิมนต์ภิกขุเข้ามาบ้านแล้วเนี่ยโยมกระทำอย่างไรนิมนต์เข้าเลยครับเข้าเลยเหรอแล้วยังไงแล้วทำอะไรต่อไม่มีพิธีรีตองสำหรับผมครับทราบไม่มีพิธีอะไรทั้งสิ้นชาวบ้านก็ให้ท่านฉันแล้วก็ถวายปัจจัยเท่านั้นเองในตัวของพิธีตองผมจะไม่มีอะไรทั้งสิ้นคุณท่านบอกว่าจิตที่บริสุทธิ์และด้วยใจที่บริสุทธิ์จะได้บุญมากกว่าที่จะทำอะไรแสดงว่านี่ไงสิ่งที่โยมทำคือให้ทานคือให้ท่านฉันถูกต้องไหมนี่คือสิ่งที่โยมทำแล้วก็ให้อะไรนะปัจจัยใช่ไหมที่โยมบอก2 อย่างแล้วนะ2 อย่างแค่นี้มีอย่างอื่นไหมอย่างอื่นอีกไหมทำอะไรบ้างอย่างอื่นมีอีกไหมก็มีเยอะอีกแบบเช่นวันนี้ผมก็มาทำบุญบ้านกันนะก็คือเอาสบู่ไปแจกก็ทำบุญบ้านกันเอาสบู่ไปแจกในส่วนของการทำบุญเนี่ยก็คือเปล่าไม่ได้พูดว่าอย่างนั้นพูดว่าเมื่อนิมนต์ภิกขุเข้าบ้านแล้วโยมประพฤติปฏิบัติอย่างไรบ้างก็ไม่ได้ทำเลยไม่ได้ทำแล้วก็ถวายกันหันแล้วก็ก็ยะถาก็จบครับแค่นั้นเองโยมให้อาหารถูกต้องไหมถวายกันหันแล้ว2เมื่อกี้บอกว่าให้ปัจจัยถูกต้องไหมแล้วมีอะไรอีกครับแล้วก็ท่านจะสั่งวิธีเดียวตรงโอเคอันนี้คือวิธีของโยมใช่ไหมครับโอเคซึ่งก็ต่างจากอีก2-3ท่านนะเวลาโยมถวายปัจจัยโยมถวายยังไงขอทราบนิดหนึ่งใบบูรณาแล้วก็ใบบูรณาก็ให้คนที่มาด้วยเอาใบให้กับใครก็ใบบูรณาที่มีอยู่ทั่วไปให้กับใครใบนั้นให้แก่ใครให้พระแล้วปัจจัยให้กับใครให้โยมที่มาใช้ได้เหมือนกันนะแล้วโยมทราบไหมว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติอย่างไรเมื่อภิกขุได้รับนิมนต์เข้าบ้านจะต้องทำอย่างไรบ้างทราบไหมไม่ทราบเนาะอีก3ท่านที่เหลือเนี่ยทราบไหมไม่ทราบกันเนาะไม่ทราบใช่ไหมของโยมทราบไหมไม่ทราบยังไม่ทราบนะโอเคเดี๋ยวอาตมาจะให้ดูว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างไรเวลาภิกขุเข้าบ้านภิกขุทั้งหลายนักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลใดมนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากด้วยฐานะ5 อย่างนะฐานะ5 อย่างอะไรบ้าง5 อย่างคือในสมัยใดจิตของมนุษย์ทั้งหลายย่อมเลื่อมใสเพราะได้เห็นนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อสวรรค์โยมเลื่อมใสไหมเวลาภิกขุเข้ามาสู่บ้านเรือนโยมเลื่อมใสไหมถ้าโยมเลื่อมใสโยมได้อานิสงส์ข้อที่1อันนี้แหละคืออานิสงส์ที่โยมจะได้ข้อที่2สมัยใดมนุษย์ทั้งหลายพากันต้อนรับกราบไหว้ให้อาสนะแก่นักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูงอันนี้เราได้ทำไหมเวลาภิกขุเข้าบ้านเนี่ยโยมลุกลับโยมกราบไหว้ไหมโยมชี้อาสนะให้ไหมหรือให้ท่านหาที่นั่งเอาเองใช่ไหมเนี่ยนี่เป็นขั้นตอนที่หลายบ้านนะไม่ทำก็มีนะเราลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะขั้นตอนทั้งหมดนี้มีอานิสงส์ทั้งสิ้นเนี่ยข้อที่3สมัยใดมนุษย์ทั้งหลายกำจัดมลทินคือความตระหนี่เสียได้ในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่เห็นไหมกำจัดความตระหนี่ไหมโยมได้กำจัดเพราะโยมถวายทานใช่ไหมถวายปัจจัยอย่างนี้โยมกำจัดความตระหนี่เป็นมลทินละกำจัดความตระหนี่เนี่ยจะคู่กับการจาคะเลย2 ข้อนี้มาคู่กันมีการจำแนกแจกทานตามสติกำลังในข้อที่
เราจำแนกแจกทานตามสติกำลังในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนผู้ใดนั้นเป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่นี่ข้อมูล 2,000 กว่าปีนะเกิดมาก่อนพวกเราภิกขุทุกรูปเลยนะข้อที่5อะไรข้อที่5เคยขอฟังธรรมะจากท่านมะนั่นน่ะถ้าโยมได้ฟังธรรมในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่ตระกูลใดตระกูลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติอะไรที่เป็นไปเพื่อการได้ปัญญาอันใหญ่ถ้าเราอยากได้ปัญญาขอฟังธรรมะท่านจะแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอธรรมะนี้พระองค์เรียกว่าเป็นสุขตวินโยระเบียบถ้อยคำของพระสุคตอันจะทำให้เราเนี่ยหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้นี่คืออานิสงส์5ข้อ5ประการนี่แหละพิธีกรรมของพระพุทธเจ้าเราปฏิบัติอย่างนี้พระศาสดาทรงบัญญัติอย่างนี้ในพุทธศาสนาเราจะได้ทำได้ถูกต้องส่วนเลิกดียามดีนั้นนะเลิกยามพระศาสดาตรัสไว้อย่างไรทราบไหมแถวหน้าทราบไหมโยมเสื้อขาวทราบไหมแถวหน้าเลิกยามทราบไหมฮะส่วนมากที่ทำมันจะเป็นเลิกสะดวกเลิกสะดวกเหรอสะดวกที่บ้านเหรอพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บัญญัติอย่างนั้นไม่ใช่เอาสะดวกอีกเหมือนกันนะเลิกยามของพระผู้มีพระภาคเห็นไหมเวลาอาตมาถามว่าศาสดาบัญญัติอะไรโยมจะไม่ทราบกันนี่คือปัญหาของชาวพุทธบอกแต่อาจารย์เราบอกอย่างนี้แต่ศาสดาผู้เป็นคนบัญญัติครั้งแรกเป็นสัพพัญญูเป็นบรมครูของอาจารย์เราอีกทีหนึ่งถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่นได้พูดไว้อย่างไรเราไม่มีองค์ความรู้ตรงนี้นี่แหละองค์ความรู้ที่อยากจะมอบให้พวกเราเพื่อให้พวกเราเนี่ยไปถ่ายทอดต่อให้กับเยาวชนทุกคนเพราะพวกเราเป็นแหล่งเป็นฐานข้อมูลใหญ่ที่จะสืบทอดกันต่อไปนั้นเลิกดียามดีมงคลดีเนี่ยพระผู้มีพระภาคไม่ได้บอกว่าเอาเลิกสะดวกเลยพระองค์บอกว่าอย่างไรสัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้านั้นก็เป็นเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีเห็นไหมเวลากลางวันเวลาเย็นก็เช่นเดียวกันนี่คือเลิกยามของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเนี่ยโยมดูพระสูตรนี้สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใดเวลานั้นชื่อว่าเป็นเลิกดีมงคลดีสว่างดีรุ่งดีขณะดียามดีและบูชาดีในพรหมจารีบุคคลทั้งหลายเห็นไหมเนี่ยเราจะมีความรู้เหล่านี้ขึ้นมากมายเลยทุกๆเรื่องพิธีกรรมอย่างที่โยมบอกว่าเห็นเป็นประจำแต่ลืมบอกพิธีกรรมเหล่านั้นพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นอะไรเป็นเดรัจฉานวิชาเห็นนะเราอยากให้ที่บ้านเป็นมงคลแต่เราพามิจฉาทิฐิเข้ามาแล้วใช่ไหมเราลองดูว่าพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในพระสูตรไหนศาสดาของเราเองเนี่ยพระองค์ตรัสไว้สมณพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกคือผู้ให้ถวายด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้างทำพิธีอะไรบ้างทายลักษณะในร่างกายทายนิมิตลางดีลางร้ายเนี่ยทำนายฝันทำนายชะตาทำพิธีโหมเพลิงซัดโปรยแกะโปรยลำทำพิธีเสกเป่าเป็นหมอดูอวัยวะร่างกายหมอดูภูมิที่ตั้งบ้านเรือนดูลักษณะไล่นาหมอปลุกเสกหมอผีหมอทำยันกันบ้านเรือนเห็นนะส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งมีอีกไหมลองไปดูมีเป็น10หน้าเลยนะอันนี้อีกหน้าหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว
ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้างคือบนขอลาภผลต่อเทวดาทำการบวงสรวงแก้บนสอนมนต์กันผีบ้านเรือนทำพิธีปลูกเรือนทำการบวงสรวงในที่ปลูกเรือนการพ่นน้ำมนต์อันนี้ในบาลีจริงๆก็จะมี2 อันมีทั้งการรดมนต์การพ่นน้ำมนต์ประกอบยาถ่ายโทษเป็นหมอผ่าบาดแผลหมอกุมารหมอพอกแก้ยานะส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสร็จแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งเห็นไหมว่าสิ่งที่บางทีเราทำอยู่เนี่ยพระผู้มีพระภาคทรงตรัสห้ามแต่เราไม่ทราบตั้งแต่เลิกยามพิธีกรรมการให้ของอะไรต่ออะไรเนี่ยมีตรงบ้างมีไม่ตรงบ้างเห็นนะเพราะฉะนั้นเราอยากจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะให้กับชาวพุทธเราจะได้สืบสารกัลยาณวัตรของพระศาสดาได้อย่างตรงๆและเราจะได้ละสิ่งที่ขวางกั้นเพราะพระองค์บอกว่าสิ่งนี้ขวางกั้นมรรคผลนิพพานตรัสกับคำนี้ด้วยว่ามิจฉาทิฏฐิตรงนี้คติของเขามี2 อย่างคือนรกและกำเนิดเดรัจฉานนะ2 อย่างที่โยมจะได้เห็นไหมทุกวันนี้เนี่ยเราลืมศาสดาของตัวเราเองเราลืมศาสดาเราลืมบทบัญญัติของศาสดาเลยทำให้เกิดความผิดเพี้ยนและเกิดความแตกแยกในหมู่ชาวพุทธเป็นสายเวลาโยมคุยกันเรื่องศาสนาเนี่ยคุยกันไม่ได้เหมือนคุยการเมืองแตกกันทะเลาะกันคนนี้วัดนี้บอกอย่างนี้สายนี้บอกอย่างนี้สายนั้นบอกอย่างนี้โยมไม่สงสัยเหรอทำไมพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันทำไมไม่เหมือนกันโยมต้องการให้เกิดสังฆสามัคคีเกิดขึ้นไหมความสามัคคีในหมู่ชาวพุทธเวลาภิกขุแตกกันฆราวาสจะแตกกันเวลาฆราวาสแตกกันความไม่สามัคคีเกิดขึ้นในหมู่สังคมพอความไม่สามัคคีเกิดขึ้นในหมู่สังคมสังคมก็อ่อนแอเกิดการทะเลาะเบาะแว้งความเสื่อมก็เกิดขึ้นพระเจ้าเรียกอาสวัฏฐานิยธรรมธรรมที่เป็นไปเพื่อความเสื่อมความแตกแยกเกิดขึ้นเรารณรงค์กันให้คนมีความสามัคคีแล้วความสามัคคีนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเราไม่รู้เหตุของการสามัคคีเหตุของการสามัคคีเนี่ยพระผู้มีพระภาคบอกป้องกันเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งก่อนการทะเลาะเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ด้วยธรรม2 ประการตรัสไว้กับจอมเทพคืออิจฉาและตระหนี่อิจฉากันตระหนี่นี้เป็นธรรม2 ประการที่ไม่ว่ายักษ์นาคคนทันอสูรเทวดามนุษย์ทะเลาะกันทั่วโลกธาตุเพราะธรรม2 อย่างนี้จอมเทพเข้าไปถามพระศาสดาเห็นไหมงั้นเราต้องกำจัดตรงนี้ก่อนกำจัดตรงนี้ออกไปดูก่อนจอมเทพอิสาและมัจฉริยะนั่นแหละเป็นเครื่องผูกพันอะไรเป็นเครื่องผูกพันเทวดามนุษย์อสูรนาคคนทันทั้งหลายนะปรารถนาอยู่ว่าเราจะเป็นคนไม่มีเวรไม่มีอาชญาไม่มีฆ่าศึกไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกันแต่แล้วก็ไม่สามารถจักเป็นผู้อยู่อย่างผู้ไม่มีเวรไม่มีอาชญาไม่มีฆ่าศึกไม่เบียดเบียนกันและกันได้กันและกันเล่าพระเจ้าข้าเห็นไหมปรารถนานะอยากมีความสามัคคีไม่อยากเบียดเบียนกันแต่ทำไม่ได้เพราะใจของตนเองมีความอิจฉาและความตระหนี่ทำ2 ประการและทำ2 ประการนี้เกิดจากอะไรเกิดจากสิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รักโยมรักอะไรโยมไม่รักอะไรนั่นแหละจะเกิดอิจฉาและตระหนี่และจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันสิ่งเหล่านี้มันแก้ได้พระศาสดาตรัสสอนวิธีแก้เอาไว้ใจของเราเนี่ยมันจะมีอาการที่ไหลไปตามอาการของจิตเนี่ยเมื่อมีตัณหาจะมีการแสวงหามีการได้มีการปลงใจรักกำหนัดด้วยความพอใจสยบมัวเมาจับอกจับใจตระหนี่และหวงกั้นมีเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้นคือการทะเลาะการด่าว่าการสาปแช่งการใช้อาวุธมีคมและไม่มีคมบาปอกุศลเป็นอเนกจะเกิดขึ้นเห็นนะการทะเลาะเบาะแว้งมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติลำดับการเกิดขึ้นแห่งเหตุนั้นทุกขั้นตอนอาการจิตเหล่านี้มีในทุกคนเลยมีในทุกๆคน
นี่แหละกิเลสที่โยมต้องละที่โยมต้องทิ้งโยมมานั่งสมาธิแล้วถ้าโยมละสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เนี่ยสมาธิมันจะช่วยอะไรได้สมาธิปัญญามาเพื่อช่วยละกิเลสละมานะความถือตัวความยึดมั่นถือมั่นปัญหาถ้าเรายังเป็นปุถุชนอยู่ปัญหาคืออะไรเราคิดว่าเราทำบุญมามากแล้วหรือเราจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาและมนุษย์อีกคราวหรือเราจะได้นิพพานโยมคิดเองหรือว่ามีเกณฑ์ที่ศาสดาทรงบัญญัติไว้เป็นเครื่องตรวจสอบตัวเองอาตมาอยากให้โยมถามตัวเองโยมทราบไหมว่าความเป็นสัพพัญญูของพระศาสดาเนี่ยมนุษย์ทั่วโลกธาตุเนี่ยตายแล้วไปไหนตายแล้วไปไหน 99.99% ไปที่ไหนนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยพระศาสดาเนี่ยเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็ถามสาวกว่าดินในมหาปัตตภีทั่วทั้งโลกเนี่ยกับดินที่ปลายเล็บเนี่ยอย่างไหนมีมากกว่ากันสาวกบอกว่าดินในมหาปัตตภีมีมากกว่าเทียบกันไม่ได้เลยกับดินปลายเล็บถูกต้องไหมนี่คือปริมาณมากกับน้อยที่ศาสดาจะทรงตรัสเปรียบเทียบน้อยคือเศษดินปลายเล็บมากคือดินในมหาปัตตภีพระผู้มีพระภาคทรงตรัสว่าสัตว์ที่จุติคือตายจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่าโดยแท้เห็นไหมไปนรกเท่ากับดินมหาปัตตภีกลับมาเกิดในมนุษย์เท่าเศษดินปลายเล็บตรัสครั้งที่สองสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเดรัจฉานมีมากกว่าโดยแท้ไปเกิดในเดรัจฉานอีกหนึ่งดินมหาปัตตภีตรัสครั้งที่สามของมนุษย์สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเทวดามีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ตรัสมนุษย์ไว้3 ครั้งเนี่ยลงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเท่ากับ3 ดินมหาปัตตภีมาเกิดในมนุษย์2 เศษดินปลายเล็บหลุดไปเป็นเทวดา1 เศษดินปลายเล็บโยมคิดว่าหลังตายแล้วโยมจะมีโอกาสเป็นกลุ่มในเศษดินปลายเล็บไหมโยมมีธรรมะใดในตนที่จะเป็นเครื่องวัดว่าเราพ้นแล้วจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยนี่กรณีโยมเชื่อพระพุทธเจ้าและเชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงนะแต่ถ้าโยมไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงโยมจัดอยู่ในกลุ่มมิจฉาทิฏฐิเลยซึ่งไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแน่นอนเพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิคนที่ไม่เชื่อว่าโลกหน้ามีจิตจะคล้อยไปในทางอกุศลสิ่งที่จะเชื่อตามมาคือกรรมดีกรรมชั่วไม่มีบาปบุญไม่มีเพราะว่าตายแล้วจบกันโยมบอกว่าโลกหน้าไม่มีแสดงว่าตายชาตินี้แล้วไม่มีการเกิดใหม่ตายแล้วศูนย์จบกันแสดงว่าโยมทำบาปไม่ส่งผลทำบุญก็ไม่ส่งผลแต่ถ้าบาปและบุญมีผลก็แสดงว่าตายแล้วต้องมีการส่งผลต่อไปนี่แหละพระศาสดาเปรียบเทียบไว้ให้ในพระสูตรนี้แล้วก็บอกว่าคนที่ไม่เชื่อเนี่ยจะมีจิตคล้อยไปในทางอกุศลเพราะเหตุใดเพราะเขาจะไม่เชื่อเรื่องกรรมดีกรรมชั่วแล้วโยมคิดว่าคนในสังคมเนี่ยสร้างเหตุปัจจัยไม่เท่ากันแต่ได้รับผลเสมอกันมันเป็นไปได้ไหมว่าตายแล้วทุกคนเสมอกันหมดคือศูนย์หมดอย่างนี้คนก็ทำเลวไปเลยเต็มที่โลภให้เต็มที่เพราะบาปไม่มีผลบุญก็ไม่มีผลเพราะตายแล้วไปจบกันที่เสมอกันคือศูนย์หมดใช่ไหมจริงไหมนี่ตรรกะธรรมดานะตรรกะเป็นเหตุเป็นผลธรรมดาพระศาสดาตรัสว่าแต่ถ้าคนเนี่ยเชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีจิตจะคล้อยไปในทางว่ากรรมดีกรรมชั่วมีคนคนนี้จะกลัวบาป
อกุศลก็จะทำความดีมากกว่าความไม่ดีในปัจจุบันเขาจะอยู่เป็นสุขและถ้าโลกหน้ามีจริงคนนี้สุข2 ต่อคือได้สุคติโลกสวรรค์ถ้าโลกหน้าไม่มีคนนี้ก็สุขในปัจจุบันต่อหนึ่งแต่คนที่ทำอกุศลจะทุกข์ในปัจจุบันถ้าโลกหน้ามีจริงคนนี้จะทุกข์2 ต่อทุกข์ในสัมปรายะด้วยพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเนี่ยภายใต้การที่เธอไม่มีญาณอย่างรู้เนี่ยเธอจะเชื่อหลักการตรงไหนว่าโลกหน้ามีหรือโลกหน้าไม่มีดังนั้นปัญหาคือเราจะต้องพ้นจากนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยเพราะเรามีโอกาสจะตกนรกค่อนข้างสูงมากเคยมีคนคำนวณว่าถ้าดินปลายเล็บเนี่ยเท่ากับ1 กิโลแล้วเปรียบเทียบกับน้ำหนักของเปลือกโลกเท่ากับโอกาสที่โยมจะได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเท่ากับ10 ยกกำลังลบ 24 ตัวนั่นคือเปอร์เซ็นต์ที่โยมจะได้เกิดเป็นมนุษย์และพระพุทธเจ้าเนี่ยพูดผิดไม่ได้พระผู้มีพระภาคของเราตรัสแล้วเป็นอากาลิโกพูดผิดไม่ได้เลยพระองค์ตรัสเลยว่าพระองค์เป็นผู้กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวตรัสกับอคิเวสนะบอกอคิเวสนะจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในให้จิตดำรงอยู่ให้จิตตั้งมั่นอยู่คนเดียวที่ทำได้ในโลกและตรัสกับภิกขุทั้งหลายว่าคำของพระองค์เนี่ยสอดรับไม่ขัดแย้งกันเลยบอกภิกขุทั้งหลายนับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตได้ตรัสรู้กระทั่งราตรีที่ตถาคตได้ปรินิพพานตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใดถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลยคำแย้งกันไม่ได้และคำของพระองค์ผู้เดียวเท่านั้นในโลกที่เป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาลอนาคตจะจริงอดีตจริงปัจจุบันก็จะจริงจริงตลอดกาลคนเดียวที่ทำได้คืออรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะอรหันต์ทั้งหลายบุคคลอื่นเนี่ยเป็นอรหันต์ประเภทมัคคานุภาผู้เดินตามต่างกันกับสัมมาสัมพุทธะอย่างมากต่างอย่างไรพระองค์บอกว่าอย่างไรสัมมาสัมพุทธะเนี่ยได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้วตถาคตเป็นมรรคคันยูรู้มรรคเป็นมรรควิทูรู้แจ้งมรรคเป็นมรรคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรคส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เธอเป็นเพียงอะไรเธอเป็นเพียงมัคคานุคาผู้เดินตามมาในภายหลังเท่านั้นนี้แลคือความผิดแผกแตกต่างกันการกระทำที่แตกต่างกันความมุ่งหมายที่แตกต่างกันระหว่างตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติให้เธอหลุดพ้นด้วยปัญญาเถอะเธอก็เป็นแค่ผู้เดินตามนั้นศาสดาคือผู้บัญญัติคำสอนศรัทธาสัมปทาเนี่ยพระองค์ชี้ไปที่องค์ตถาคตผู้เดียวความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าศรัทธาสัมปทาการมีศรัทธาสัมปทาเนี่ยคือเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและเชื่อคำสอนของตถาคตทุกอย่างมีพระสูตรหมดเลยเห็นไหมนั้นหลักการที่โยมจะเอามาพูดหรือมาถ่ายทอดเนี่ยต้องมีที่มาที่ไปการพูดต้องมีหลักฐานอ้างอิงไม่ใช่พูดลอยๆหรืออ้างเอาอาจารย์เท่านั้นหลักมหาประเทศสี่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไปแล้วฟังมาต่อหน้าพระผู้มีพระภาคหรือฟังมาจากภิกขุผู้ภูสูตรหรือฟังมาจากภิกขุผู้ภูสูตรสงฆ์เนี่ยอาวาสใดอาวาสหนึ่งฟังมาจากภิกขุผู้เถระนะผู้ภูสูตรพระเจ้าบอกว่าอย่ารับรองอย่าคัดค้านจำให้ดีนะเขาพูดอะไรแล้วนำมาตรวจสอบในธรรมะและวินัยที่พระองค์ตรัสไว้ถ้าเข้ากันได้ลงกันได้ก็รับเอาไว้ถ้าเข้ากันไม่ได้ลงกันไม่ได้ก็ให้ทิ้งคำเหล่านั้นไปเสียอย่างนี้มีเยอะแยะเลยที่พอเราเข้าไปศึกษาในคำพระศาสดาแล้วเนี่ยไม่ตรงกับที่เราใช้กันในปัจจุบันอย่างโยมเคยเรียนมาเนี่ยพระพุทธเจ้าเปรียบสัตว์โลกด้วยบัวกี่เหล่าโยมข้างหน้าบอก4 เหล่าใช่ไหมบางก็มี3 เหล่า
พระศาสดาตรัสในพระสูตรเนี่ย3เหล่าใต้น้ำปริ่มน้ำและพ้นน้ำแต่เราไปงอก4เหล่าขึ้นมาใช่ไหมนี่งอกมาจากไหนที่มาที่ไปก็มีไปดูพระไตรปิฎกนะฉบับปีพ.ศ. 2500ยังไม่มีงอกมีหลักฐานให้เขาดูไปพร้อมๆกันฉบับ 2500ยังไม่มีงอกนะบอกพระองค์เปรียบสัตว์โลกด้วยดอกบัวเฉยๆนี่ปีพ.ศ. 2500พระสูตรอยู่ในหน้านี้ลำดับข้อที่9นี้อุปมาเหมือนดอกอุบลในกออุบลปทุมในกอปทุมบุญทลิกในกอบุญทลิกที่เกิดแล้วในน้ำเจริญแล้วในน้ำงอกงามแล้วในน้ำบางเหล่ายังจมในน้ำอันน้ำเลี้ยงไว้เหล่าที่2บางเหล่าตั้งอยู่เสมอน้ำเหล่าที่3บางเหล่าตั้งอยู่พ้นน้ำอันน้ำไม่ติดแล้ว3เหล่าแค่นั้นพอพระไตรปิฎกถูกปรับปรุงในปีพ.ศ. 2514ไปดู2514ก็ยังไม่มี4เหล่าโผล่ขึ้นมายังเหมือนเดิมเนื้อหายังเหมือนเดิม2514แล้วไปดูเนื้อด้วยเลื่อนไปให้ดูเนื้อนี่เห็นนะอุปมายังเหมือนเดิมนะจมน้ำเสมอน้ำแล้วพ้นน้ำไปดูปี2521ที่ถูกปรับปรุงปี2521ดูปีพ.ศ. ก่อนปีพ.ศ. ตรงนี้แล้วหัวข้อตรงกันให้ตรงกันขยับทีละอันหัวข้อที่9เห็นไหมแล้วก็ไปดูเนื้อหาไปดูเนื้อหานะจมน้ำเสมอน้ำพ้นน้ำไปดูฉบับปรับปรุงใหม่นะปีพ.ศ. 2525โผล่มาแล้ว4เหล่าทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยดอกบัว4เหล่าหัวข้อเขียนเองแต่ไส้ในยังเป็น3เหล่านี่องค์ความรู้ทั้งนั้นนะที่โยมตรวจง่ายๆนะนี่ตรวจมาให้แล้วนำมาให้ดูนี่นะประสบการณ์มือ2โยมรู้สบายๆนี่นะไม่ต้องไปนั่งตรวจเองเนื้อหาข้างในยัง3เหล่าเหมือนเดิมแต่หัวข้อ4เหล่าขัดแย้งกันแล้วเห็นไหมเนื้อหาข้างในเหมือนเดิมคืออุปมาเหมือนดอกอุบลในกออุบลดอกปทุมในกอปทุมดอกบุญทลิกในกอบุญทลิกที่เกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำงอกงามแล้วในน้ำบางเหล่ายังจมในน้ำอันน้ำเลี้ยงไว้บางเหล่าตั้งอยู่เสมอน้ำบางเหล่าตั้งอยู่พ้นน้ำอันน้ำไม่ติดแล้วยัง3เหล่าเหมือนเดิมเนื้อหาเหมือนเดิมเป๊ะแต่ไปเขียนเองว่า4เหล่าใช่ไหมเห็นนะเรื่องง่ายๆแบบนี้โยมต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยถึงบอกว่าทรงจำและก็ก๊อปปี้กันมาตลอดดังนั้นเรื่องพุทธวจนะเนี่ยย้อนกลับไปดูในสมัยรัชกาลที่1รัชกาลที่1ก็มีหลักฐานที่พูดเรื่องพุทธวจนะไม่ใช่เรื่องใหม่หลักฐานพงศาวดารในกรุงศรีอยุธยาในสมัยรัชกาลที่1จะมีการตรัสเรื่องพุทธวจนะเหลืออยู่แค่5ประเทศเท่านั้นพุทธวจนะนั้นยังประดิษฐานมั่นคงอยู่ในประเทศทั้ง5ประเทศของพระเจ้าแผ่นดินไทยคือสยามมลานประเทศของพระเจ้าแผ่นดินมัทธราชเขมราชคือกัมพุทรามาราชคือหงสาวดีพม่าคืออังวะผูกามไปดูหลักฐานบางคนอาจจะดูไม่ทันถอยไปนี่คือพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาภาษามคธนี่ถอยขึ้นข้างบนเนี่ยปีพ.ศ.นี้นะสมัยและอันนี้คือหลักฐานในสมัยรัชกาลที่1ไปดูหลักฐานในสมัยรัชกาลที่4ก็พูดเรื่องพุทธวจนะเหมือนกันนี่เป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่4อันนี้คือหนังสือไปดูหนังสือก่อนตัวหนังสือนะนี่หนังสือเล่มนี้นะปีพ.ศ.อะไรพ.ศ.ที่มาที่ไป2475 2457นะ2457แปลเป็นไทยโดยใครนะเดี๋ยวขอดูให้จบก่อนพระราชนิพนธ์คาถาบาลีพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4แปลเป็นไทยโดยสมเด็จพระสังฆราชวัดราชประดิษฐ์สำนวนภาษาและตัวสะกดคงไว้ตามต้นฉบับเดิมปีพ.ศ. 2457เกิดหรือยังเนาะดูว่าเนื้อหานี่พุทธวจนะเห็นไหมเราสะกดเหมือนในครั้งยุครัชกาลที่4เลยเพราะนั้นไปดูข้อมูลต่อไปข้อมูลในรัชกาลที่5ก็พูดเรื่องพุทธวจนะพระราชนิพนธ์ของท่านในหนังสือเล่มนี้นะหนังสือเล่มนี้ขยายหน่อยดูหนังสือขยายหนังสือนี่นะ
พระราชวิจารณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ไปดูเนื้อในมีการพูดเรื่องพุทธวจนะที่ให้ดูหลักฐานตรงนี้เพื่อให้ทราบว่าพุทธวจนะไม่ใช่ของใหม่เป็นของเก่าดั้งเดิมพิธีกรรมต่างหากที่งอกขึ้นมาเนี่ยเป็นของใหม่นี้เก่ากว่านะถ้าโยมอยากจะรักษาคำศาสดารักษาพุทธวจนะเอาไว้หลักฐานในยุครัชกาลที่5มีอีกเรื่องพุทธวจนะไปดูอีกเล่มหนึ่งเอกสารอ้างอิงตรงนี้นะหนังสือนี่พระราชหัตถเลขาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีไปมากับสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสนะ23 ตุลาคม 2472นะพิมพ์ที่ลงพิมพ์อะไรนี่นะโสพลนี่อะไรเนี่ยพิมพ์อะไรเนี่ยนะมาจากหนังสือเล่มนี้พูดเรื่องพุทธวจนะในหน้าที่109นะและในหน้า102นะ2ตำแหน่งเห็นไหมนี่คือหลักฐานที่อยากให้โยมได้ทราบว่าสิ่งเหล่านี้มีที่มาที่ไปมาโดยตลอดไม่ใช่ของใหม่เรากำลังกลับไปหาของเก่านั่นเองว่าพระศาสดาเนี่ยทรงตรัสอย่างไรไว้ก็เลยยกตัวอย่างอยากจะเปรียบเทียบให้ว่าปัจจุบันเนี่ยโยมทำยังไงแล้วพระเจ้าทรงบอกยังไงไม่ได้มาเอาผิดเอาถูกอะไรหรอกแต่อยากจะให้โยมได้ทราบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะมันมีการผิดเพี้ยนไปนะในปัจจุบันนี้ทำอย่างไรแล้วการที่โยมจะเปลี่ยนกลับไปหาของเก่านั้นโยมจะได้ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจว่าเราทำผิดหรือเปล่าเรามีหลักฐานอะไรมีที่มาที่ไปไหมอย่างนี้และหลักฐานตรงนี้เป็นข้อมูลสาธารณะพระไตรปิฎกไปลานในสมัยรัชกาลที่1เนี่ยถูกเก็บไว้ที่หอมนเทียนธรรมที่วัดพระแก้วปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ข้อมูลเหล่านี้ยังมีอยู่หมดที่นำมาโชว์ให้นี่คือใบลานอักษรขอมในสมัยรัชกาลที่1ทำเมื่อปี2331รัชกาลที่1นิมนต์ภิกขุมา200กว่ารูปมาประชุมกันที่วัดพระศรีสันเพชรคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษปัจจุบันมาทำอะไรมานั่งลอกพระไตรปิฎกใหม่เนื่องจากพระไตรปิฎกหมดถูกเผาในสมัยอยุธยาก็เลยไปยืมจากประเทศลาวกับลามันมาแล้วก็ลอกกันใช้เวลา5 เดือนงานนี้จึงเสร็จโยมเห็นคุณูปการของพระมหากษัตริย์ผู้นำประเทศในครั้งสมัยก่อนไหมอยากจะให้มีหลักฐานทางพุทธศาสนาที่ถูกต้องกับคนในประเทศของเราจะได้มีหลักฐานที่ถูกต้องในการที่จะสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอาริยประเพณีประเพณีของอาริยะไม่ใช่ประเพณีของปุถุชนประเพณีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆและเราจะไปทำอะไรกับประเพณีของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์พระศาสดาบอกให้ทำตามอริยประเพณีกัลยาณวัตรที่พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้คืออะไรอริยมรรคมีองค์8มรรคมีองค์8ชื่อว่ากัลยาณวัตรวัดอันงดงามที่ถูกต้องที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้สัมมาสัมพุทธะเท่านั้นที่จะเป็นคนรู้มรรคมีองค์8อันนี้ในเรื่องหลักฐานโยมจะได้สบายใจว่าเรามีที่มาที่ไปอย่างวันนี้เนี่ยเราจะก็พยายามรวบรวมคำพระศาสดาออกมาเรามีทีมงานอาสาที่ช่วยกันทำพุทธวจนะปิฎกรวบรวมคำพระศาสดาใช้ความต่างกันของอักษรที่อักษรใหญ่กับเล็กอักษรใหญ่ตัวดำหนาเป็นคำของพระศาสดาคำที่แต่งใหม่เราก็ลดขนาดลงคำในพระไตรปิฎกเนี่ยมีประมาณ25 ล้านตัวอักษรเศษมีพุทธวจนะอยู่ประมาณ10 กว่าล้านตัวอักษรเท่ากับประมาณ20 กว่า%, 30% แค่นั้นดังนั้นในพระไตรปิฎกเวลาโยมเข้าไปอ่านเนี่ยจะเจอคำแต่งใหม่ซะมากกว่า 60-70% ดังนั้นโอกาสที่โยมจะเจอพุทธวจนะเนี่ยคือน้อยมากเราจึงพยายามรวบรวมคำพระศาสดาและเอาบาลีมาใส่ไว้ให้ด้วยด้านซ้ายบาลีด้านขวาภาษาไทยทุกหน้าเทียบเคียงกันหน้าต่อหน้าข้อต่อข้อมันเป็นสิ่งที่ทำยากมากนะโยมนะต้องใช้องค์ความรู้ต้องใช้ความเพียรวิริยะอุตสาหะในการทำและต้องใช้ใจท
คือใจที่มีศรัทธารักเคารพในพระศาสดางานนี้มันถึงออกมาได้โยมจ้างคนมาทำก็ทำไม่ได้หรอกมันทำจากศรัทธานะความมุ่งมั่นที่อยากจะรักษาคำพระศาสดาเอาไว้บาลีนั้นใช้จากบาลีสยามรัฐในสมัยยุครัชกาลที่5ส่วนภาษาไทยนั้นใช้จากฉบับหลวงปี2514เดิมเนี่ยเราใช้ปี2525ซึ่งเป็นฉบับล่าสุดแต่ก็กำลังปรับมาเป็นข้อมูลฉบับหลวงที่เก่าที่สุดคือปี2514ซึ่งเก่ากว่านั้นเนี่ยคือปี2500เพราะนั้นภิกขุโตโต้รูปที่3เนี่ยท่านเป็นหัวหน้าทีมในการที่จะนำทีมงานอาสาเนี่ยในการทำพุทธวจนะปิฎกตัวนี้แล้วก็เราก็ทำมานะเทียบเคียงกับภาษาต่างประเทศด้วยคือโรมันสคริปต์นะด้านซ้ายเป็นโรมันสคริปต์ด้านขวาเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยซ้ายคือบาลีขวาคือภาษาไทยดังนั้นพระไตรปิฎกทั่วโลกเชื่อมโยงกันได้หมดยกตัวอย่างให้ดูเวลาฉบับบาลีสยามรัฐขัดแย้งกันเราจะตรวจยังไงดูวิธีการตรวจโยมจะได้เข้าใจว่าเราทำงานอย่างประกอบด้วยเหตุผลไม่ใช่ทำอะไรไปมั่วๆพระสูตรขัดกันยังไงอายุนรกมีภิกขุเนี่ยถามพระผู้มีพระภาคว่านรกเนี่ยอายุนานกี่ปีพระศาสดาบอกโหนับปีไม่ไหวนานมากภิกขุก็ถามว่าพอจะอุปมาได้ไหมพระเจ้าบอกได้พระองค์ก็บอกว่าเกวียนเล่มหนึ่งเกวียนบรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศลมีอัตรา20ขาลีบรรทุกเมล็ดงาเต็มหมดทุก100ปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออก1เมล็ดทำอย่างนี้ไปทุก100ปีจนกระทั่งเมล็ดงาหมดนี่คือ1ส่วนอภุทนรกนรก10ชั้นอภุทนรกชั้นที่ตื้นที่สุดปฐมนรกลึกที่สุดชั้นที่2จะอายุยืนกว่าชั้นแรก20เท่าชั้นที่3ก็20เท่า20เท่าไล่ไปเรื่อยๆจนถึงปฐมนรกปรากฏว่าพระไตรปิฎกเล่มที่15บอกหยิบเมล็ดงาออกทุก100ปีแต่เล่มที่24บอกว่าหยิบออกทุก100,000 ปีเห็นไหมถ้าโยมเป็นคนหยิบเมล็ดงาโยมจะหยิบกี่ปีแน่ใช่ไหมหยิบไม่ถูกใช่ไหมแสดงนี่คือลักษณะของความขัดแย้งกันในคำศาสดาซึ่งเราไม่เชื่อว่าเป็นไปได้จะต้องมีใครลอกผิดถูกต้องไหมเล่มที่25บอกว่าทุก100 ปีพันปีแสนปีหยิบเอาเมล็ดงาออก1เมล็ด3เล่มไม่ตรงกันเล่ม15บอก100 ปีเล่ม24บอกแสนปีเล่มที่25บอก100 ปีพันปีแสนปีไปตรวจเราดึงเอาข้อมูลเฉพาะคีย์เวิร์ดตัวนี้ในพระไตรปิฎกฉบับจปลสอนสยามรศ112ฉบับสยามรัฐออกมาแล้วพระไตรปิฎกทั่วโลกที่เรามีฐานข้อมูลเราไปดูฉบับสยามรัฐเห็นไหมวัสสะสตัสสะอันนี้คือ100 ปีในเล่ม15อันนี้คือเล่ม15พระไตรปิฎกเล่ม15นะสังยุตตนิกายนะสยามรัฐบอก100 ปีถัดมาเอาดูระดับประเทศนะของขอมก็บอก100 ปีถัดมา Wisdom Publication นี่ของอเมริกาก็บอกว่า100 ปี every 100 year นะโรมันสคริปต์ของพม่าก็วัสสะสตัสสะ100 ปีโรมันสคริปต์ของวิปัสสนารีเสิร์ชก็บอก100 ปีเห็นนะไปดูเล่ม24เล่ม24อังคุตรนิกายไปดูสยามรัฐวัสสะสตะสหสัสสะแสนปีเห็นนะแสนปีไปดูของประเทศอื่นของขอมก็บอกแสนปีบาลีเทคของประเทศอังกฤษบอก100 ปี Wisdom Press บอก100 ปีโรมันสคริปต์ของพม่าบอก100 ปี
โรมันสคริปต์วิปัสสนารีเสิร์ชบอก100 ปีเห็นไหมเราตั้งสันนิษฐานว่าต้องมีสักประเทศหนึ่งที่3 เล่มนี้ต้องตรงกันเพราะคำพระเจ้าขัดแย้งกันไม่ได้เริ่มเจอละไปดูเล่มที่3เล่ม25เล่ม25ขุททกนิกายบาลีสยามรัฐของเรา100 ปี1,000 ปีแสนปีนะ3 บรรทัดนี้คีย์เวิร์ดถัดไปของประเทศอื่นของขอมก็100 ปี1,000 ปีแสนปีผิดเหมือนเราเหมือนกันบาลีเทคยังบอก100 ปีโรมันสคริปต์พม่าบอก100 ปีวัดสะสะตัดสะยัง100 ปีอยู่โรมันสคริปต์ของวิปัสสนารีเสิร์ชอินเดียวัดสะสะตัดสะ100 ปีเหมือนกันโรมันสคริปต์ของพม่ากับอินเดีย3 พระสูตรตรงกันเห็นนะแสดงว่าเรากะขอมลอกมาผิดนะเพราะคำพระเจ้าขัดแย้งกันไม่ได้ถูกต้องไหมนี่คือวิธีตรวจสอบเวลาบาลีซึ่งเป็นจุดที่ผิดไม่ได้มีการผิดขึ้นมาจะต้องตรวจสอบกับบาลีทั่วโลกนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องทำเล่มนี้ไปเชื่อมกับโรมันสคริปต์นะของทั่วโลกตัวนี้ภาษาอังกฤษนี่นะให้เข้าใจเพื่อตรวจสอบในประเด็นที่มีข้อสงสัยอันนี้ทำเองนะทางทีมงานคณะงานธรรมะของเราเนี่ยได้ทำกันมีเงื่อนงำอีก1 เงื่อนงำในพระสูตรนี้ลำดับชั้นของนรกตั้งแต่อภุทธนรกถึงปฐุมนรก10 ชั้นนี้ปรากฏว่าลำดับชั้นของนรกตรงกลางเนี่ยสลับกันนะสลับยังไงเราไปดูเล่มที่15ไปดูบาลีเลยบาลีเล่มที่15วันหลังไฮไลท์บาลีไว้ด้วยนะบาลีขึ้นอาตาตะนิรโยอาหาโหนิรโยตะก่อนหะบาลีสยามรัฐตะก่อนหะของขอมนะขอมก็ตะก่อนหะของ Wisdom Publication อเมริกาตะเฮลหาหะเฮลเห็นไหมตะก่อนหะนะถัดไปของพม่าตะโตนิรโยหะโหนิรโยวิปัสสนารีเสิร์ชตะโตนิรโยหะโหนิรโยตะก่อนหะแต่ไปดูเล่ม24นะ24จะกระโดดเป็นหะก่อนตะสลับกันเล่ม24ของสยามรัฐหะโหนิรโยตะโตนิรโยเห็นไหมสลับกันเล่มไหนถูกล่ะแล้วประเทศไหนลอกผิดประเทศเราหรือต่างประเทศนี่เห็นนะต้องมีการตรวจไงนั้นขอมก็สลับของบาลีเทคก็สลับนี่ Wisdom Press ก็สลับโรมันสคริปต์พม่ายังเหมือนเดิมตาโตนิรโยหะโหนิรโยของอินเดียยังเหมือนเดิมตาโตนิรโยหะโหนิรโยเห็นไหมอินเดียพม่ายังเหมือนกันแต่ของไทยสลับนี่เล่ม15กับเล่ม24นะในพระสูตรเดียวกันนี่แหละจะเหลือประเทศเดียวที่ไม่สลับไปดูเล่ม25เล่ม25เล่มที่3นะสยามรัฐหะโหนิรโยตะโตนิรโยเล่ม25เหมือนกับเล่ม24แต่ขัดกับเล่ม15นี่ของไทยของขอมก็เช่นเดียวกันของขอมก็สลับของฝรั่งหะก่อนตะเหมือนกันเห็นไหมสลับอีกเหมือนกันไปดูโรมันสคริปต์ของพม่ากับอินเดียอันนี้ของพม่านะตะโตนิรโยหะโหนิรโยพม่ายังตรงกันทั้ง3 พระสูตรแต่อินเดียก็พลาดสลับอินเดียเมื่อกี้เนี่ยอายุนรกตรงหมด3 พระสูตรแต่พอลำดับชั้นของนรกก็พลาดเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยเราตรวจอย่างนี้เอาบาลีทั่วโลกมาตรวจดังนั้นความถูกต้องในการที่ทรงจำคำศาสดาถ่ายทอดมารุ่นต่อรุ่นเนี่ยมันตรวจสอบได้มันเป็นเครื่องชี้วัดความถูกต้องที่ศาสดาทรงตรัสเลยว่าคำท่านเนี่ยขัดแย้งกันไม่ได้ต้องสอดรับนี่เป็นความสามารถของคนหนึ่งเดียวในโลก
เฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้นอยากให้พวกเราได้ทราบความสามารถตรงนี้เพื่อจะได้รู้ว่ารู้ได้ยังไงว่าคำศาสดาคำนี้มักจะถูกถามคุณรู้ได้ยังไงว่านี่คำพระพุทธเจ้านี่ไงรู้ได้เพราะไม่มีใครในโลกทำคำแบบนี้ได้พระพุทธเจ้ายืนยันนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยจะพูดคำแบบเนี้ยไว้ในหลายๆที่หลายบุคคลหลายโอกาสหลายการเวลาแต่จะตรงกันหมดเป๊ะสอดรับกันหมดไม่มีการขัดแย้งกันไม่มีสติหลงลืมนะอันนี้ก็ให้ดูวิธีในการตรวจสอบอันนี้เราตรวจสอบหลายเรื่องนะนี่ยกตัวอย่างให้เรื่องเดียวในข้อธรรมะอื่นๆอีกหลายเรื่องมีประเด็นอะไรอีกล่ะที่อยากให้พวกเราได้ทราบคือมาบอกวันนี้อยากให้พวกเราทราบในหลักการก่อนเพราะพวกเราจะได้มีความเชื่อมั่นแล้วก็บอกแหล่งองค์ความรู้ที่เราจะเข้าไปหาเพื่อเราจะได้ศึกษาและสืบค้นต่อแล้วก็นำไปถ่ายทอดที่สำคัญคือนำไปถ่ายทอดไม่อยากให้โยมถ่ายทอดผิดเพราะเวลาโยมถ่ายทอดผิดเนี่ยพระศาสดาบอกว่าผลคืออะไรนรกหนึ่งกับไปดูพระสูตรเวลาโยมแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธ์ว่าภาสิทธ์ไม่ได้ประพฤติมาว่าไม่ประพฤติมาทำกลับกันเนี่ยผลจะเกิดอย่างไรนะในพระสูตรนี้หนึ่งคือทำให้สงฆ์แตกแยกความแตกแยกของสงฆ์เนี่ยนะสังฆเพศเนี่ยพระสูตรนี้จะมี2พระสูตรคือวัตถุ10ประการกับวัตถุ18ประการนี่คือเหตุให้สงฆ์แตกแยกเพราะสงฆ์แตกแยกฆราวาสจะแตกแยกและผลของการทำให้แตกแยกคือนรกหนึ่งกับจากฉบับหลวงเล่ม24ข้อ35ภิกษุอุบาลีภิกขุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้แสดงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมว่าเป็นธรรมแสดงสิ่งที่เป็นธรรมว่าไม่เป็นธรรมเนี่ยกลับกันเห็นไหมไม่ใช่วินัยก็บอกว่าเป็นวินัยเป็นวินัยก็บอกไม่ใช่วินัยสิ่งที่ตถาคตไม่ได้กล่าวไว้ไม่ได้บอกไว้ก็ไปบอกว่ากล่าวไว้ไอ้ที่กล่าวไว้ก็บอกไม่ได้กล่าวไว้ที่ไม่เคยประพฤติมาก็บอกเคยประพฤติมาเคยประพฤติมาบอกตถาคตไม่เคยประพฤติอย่างรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์เนี่ยพระพุทธเจ้าไม่เคยประพฤติพระองค์บอกเลยพระองค์ไม่เคยประพฤติในสัมปันนศีลา13พระสูตรไม่ใช่ตรัสครั้งเดียว13ครั้ง13บุคคล13สถานที่แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติว่าบัญญัติบัญญัติว่าไม่ได้บัญญัติผลคืออะไรภิกขุเหล่านั้นย่อมทอดทิ้งกันแยกจากกันทำสังฆกรรมแยกกันสวดปฏิโมกข์แยกจากกันด้วยวัตถุ10ประการนี้อุบาลีสงฆ์จะเป็นผู้แตกกันด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แหละเห็นไหมนี่คือเหตุให้สงฆ์แตกกันอาตมาจึงไม่อยากให้โยมแสดงสิ่งที่พระเจ้าบัญญัติว่าไม่ได้บัญญัติหรือไม่ได้บัญญัติว่าบัญญัติอยากให้โยมแสดงตรงๆเพราะพระองค์เคยตรัสไว้แล้วไปดูเรื่องวัตถุ18ประการวัตถุ18ประการเนี่ยตรัสเหมือนกันวัตถุ18ประการก่อนนี้ไม่เป็นไรหาไม่เจอไม่เป็นไรไปดูผลละกันไปดูผลว่าเวลาโยมทำเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยอานิสงส์ผลกรรมคืออะไรนะบุคคลผู้ทำลายสงฆ์ให้แตกกันยินดีแล้วในการแตกตั้งอยู่ในอาธรรมเป็นผู้เข้าถึงอบายเข้าถึงนรกตั้งอยู่ในนรกนั้นตลอดกับหนึ่งย่อมพลาดจากธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะย่อมเสวยกรรมอยู่ในนรกตลอดกับหนึ่งเพราะทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันให้แตกกันดังนั้นการที่เราแสดงตรงกันข้ามกับพระผู้มีพระภาคมันจะได้รับผลลัพธ์อย่างนี้ในขณะเดียวกันถ้าเราแสดงสิ่งที่ตรงไปตรงมาผลลัพธ์คืออะไรไปดูผลลัพธ์ของคนที่แสดงตรงไปตรงมาอานนท์บุคคลผู้สมานสงฆ์ที่แตกกันแล้วให้พร้อมเพรียงกันนะจะบันเทิงอยู่ในสวรรค์ตลอดกับหนึ่งความพร้อมเพรียงแห่งสงฆ์เป็นเหตุให้เกิดความสุขบุคคลผู้อนุเคราะห์สงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันแล้วยินดีในความพร้อมเพรียงกันตั้งอยู่ในธรรมะย่อมไม่พลาดจากธรรมะเป็นแดนเกษมจากโยคะย่อมบันเทิงอยู่ในสวรรค์ตลอดกับหนึ่งเพราะสมานสงฆ์ให้พร้อมเพรียงกันตรัสไว้ทั้ง2มุมทั้งทำให้แตกแล้วก็ทำให้สามัคคีไปดูสังฆสามัคคีนะตรัสเหมือนกันเพียงแต่สลับกันแค่นั้นเองสงฆ์สามัคคีไปดูท่อนกลางเอาประเด็นสำคัญเลยท่อนกลางแสดงสิ่งแสดงด้วยแสดงใหญ่ๆไปเอาย่อมแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้กล่าวไว้ว่าตถาคตไม่ได้กล่าว
กล่าวไว้ก็บอกว่ากล่าวไม่เคยประพฤติก็บอกไม่เคยประพฤติเคยประพฤติก็บอกว่าเคยประพฤติไม่ได้บัญญัติก็บอกไม่ได้บัญญัติบัญญัติก็บอกบัญญัติทำตรงๆเข้าใจไหมนี่คือความสำคัญที่อยากให้โยมได้ทำตรงๆตรงไปตรงมาอย่างเนี้ยนะที่มาแสดงวันเนี้ยก็เพื่อแสดงหลักฐานตรงนี้แล้วอยากให้โยมมีข้อมูลอยู่ในมือทำเป็นแอปพลิเคชันให้บรรจุพระไตรปิฎกทุกสำนักเพื่อเทียบเคียงทั้งภาษาไทยภาษาบาลีให้ครบถ้วนเรียบร้อยและเราก็จะได้นำสิ่งเหล่านี้ถ่ายทอดให้กับเยาวชนของเราต่อไปเข้าใจไหมเนี่ยแค่นี้เองที่ต้องการนะแล้วก็เผื่อเรามีคำถามอะไรมีข้อสงสัยอะไรก็จะได้ซักถามกันนะอย่างนี้พอเข้าใจเนาะเดี๋ยวไปใส่วัตถุ18ประการให้ด้วยนะเวลาสืบค้นน่าจะโหลดตัวใหม่ไปตัวใหม่เนี่ยบรรจุละมีใครซักถามอะไรไหมเอ่ยนะเดี๋ยวจะได้ไปพักผ่อนกันนะมีไหมนมัสการก็พอดีว่ามีลูกชายครับด้วยความที่ว่าในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปเราก็กังวลว่าธรรมะเนี่ยจะห่างนักเรียนระยะห่างมันจะเลื่อนห่างไปเรื่อยๆก็เลยสงสัยว่าเราจะมีวิธียังไงที่จะเชิญชวนเด็กๆยุคใหม่เนี่ยครับให้มาสนใจธรรมะเช่นตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยทุกๆวันศุกร์ผมก็จะได้มีโอกาสได้สวดมนต์ในสิ้นสุดสัปดาห์แต่ปัจจุบันเนี่ยหาโอกาสแบบนั้นค่อนข้างยากแล้วก็เวลาที่เราจะเดินเข้าไปในวัดเราก็แคลงใจว่าการที่เราเข้าไปในวัดเนี่ยจะได้ข้อมูลถูกหรือผิดข้อมูลถูกหรือผิดแล้วก็จะได้อย่างที่ถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าการที่พาเขาเข้าไปแล้วไปซึมซับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องใช่จะทำให้เขาเนี่ยไปในอีกทางหนึ่งที่แตกแยกไปใช่ใช่พอมาเป็นธรรมะที่ค่อนข้างลึกผมก็เลยมองว่ามันจะมีวิธีไหนไหมที่ทำให้สามารถสื่อในยุคใหม่ได้เพราะว่าปัจจุบันนี้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็เข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็สิ่งหลอกล่อในทางกิเลสก็จะค่อนข้างเยอะโอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวจะสรุปของโยมสั้นๆวิธีในการสื่อง่ายๆตอนนี้เราทำเป็นแอปพลิเคชันไว้ให้ละมีเว็บไซต์มีแอปพลิเคชันโยมให้นักเรียนเนี่ยโหลดแอปพลิเคชันตัวเนี้ยให้เขาได้ทดลองทำได้ศึกษาเพราะเรามีโปรแกรมในการเสิร์ชข้อมูลอยากจะรู้อะไรสงสัยอะไรเช่นว่ากรวดน้ำมีไหมพิธีมงคลเหล่านี้มีไหมโยมก็เสิร์ชหาวันเนี้ยทุกคนเนี่ยเข้าถึงข้อมูล 2,000 กว่าปีได้เข้าถึงข้อมูลจริงได้แล้วโยมต้องสอนวิธีแยกแยะข้อมูลดังนั้นอันดับแรกเราต้องทำตัวเองให้เก่งก่อนเราต้องใช้โปรแกรมนี้ให้เป็นทำโปรแกรมนี้ให้คล่องจากนั้นก็ไปสอนนักเรียนศึกษาแป๊บเดียวไม่ได้ยากอะไรประวัติในการสืบค้นวิธีในการสืบค้นเราใส่คีย์เวิร์ดไปทดลองใส่คีย์เวิร์ดไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยมันก็จะออกมาปัจจุบันที่ยากก็คือ จะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะเข้ามาศึกษาไม่เป็นไรตอนแรกเนี่ยเราให้เขาทำก่อนเรามีเวลาในการเข้าแถวรวมทั้งโรงเรียนหรือว่าแต่ละห้องเนี่ยเราให้ข้อมูลเขาเช่นใช้เวลาแค่ไม่เกิน5 นาทีสวดปฏิจจสมุปบาท 3-4 นาทีก็จบแล้วใช่ไหมบทที่ศาสดาทรงสวดด้วยพระองค์เองให้นักเรียนทำสมาธิวันละ 2-3 นาทีเพราะศาสดาขอแค่ชั่วลัดนิ้วมือขอแค่เวลาลัดนิ้วมือเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพ่งลัดนิ้วมือเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าเห็นไหมเราทำ3 นาทีเกินลัดนิ้วมือแล้วเห็นไหมอาตมาถึงบอกเราต้องเสพครบตรงนี้มากๆแล้วเราถึงจะรู้เทคนิคพระพุทธเจ้าบอกเลยถ้าเธอยังไม่เสพครบตรงนี้แล้วเธอจะไปชวนให้คนอื่นเสพครบมันยังไม่ได้เราต้องทำตัวเราเองก่อน
ดังนั้นโยมต้องคล่องแคล่วในพุทธวจนะก่อนรู้ประโยชน์เห็นคุณค่าแล้วก็สามารถชี้ได้อย่างอาตมาเนี่ยโยมจะถามอะไรมาเนี่ยอาตมายกพระสูตรมาให้โยมได้หมดใช่ไหมโยมก็ต้องคล่องอย่างนี้เด็กถามมาปุ๊บโยมยกพระสูตรเลยพระสูตรนี้พระสูตรนี้พระสูตรนี้โยมจะถามเรื่องอะไรล่ะจะมีคำพระเจ้ารองรับหมดทุกเรื่องเลยพระพุทธเจ้าเนี่ยตอบคำถามคนทั้งโลกไว้หมดแล้วรู้แล้วว่าคนทั้งโลกเนี่ยคิดไม่เกิน62แบบบัญญัติทิฏฐิ62มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยคิดไม่เกินนี้และมีคำตอบไว้หมดเลยและเหตุปัจจัยของการเกิดทิฏฐิแบบนี้เป็นอย่างไรพระเจ้าบอกหมดเลยดังนั้นอันดับแรกเนี่ยตัวเราต้องเข้าไปศึกษาก่อนใช้เวลาไม่นานเลยจริงๆเนี่ยถ้าเข้าคอร์สกันจริงๆเนี่ยวันเดียวรู้เรื่องพอเราเป็นแล้วเราก็สั่งสมประสบการณ์ทำให้คล่องจากนั้นเนี่ยก็ถ่ายทอดให้เด็กๆต่อไปนะเราก็จะผลิตเป็นโรงเรียนผลิตอริยบุคคลใช่ไหมพระพุทธเจ้าบอกเนี่ยคนจะมีปัญญาทำยังไงบอกต้องละนิวรณ์5ละนิวรณ์5ทำยังไงโยมอยู่กับลมหายใจเข้าออกเจริญอานาปานสติเห็นนะดังนั้นถ้าเราเจริญอานาปานสติเนี่ยเด็กจะมีปัญญานักเรียนจะเรียนดีขึ้นแบบยกชั้นเลยนักเรียนไม่ดีเนี่ยไม่ใช่มันสมองไม่ดีนะจิตมันฟุ้งซ่านและจิตฟุ้งซ่านเนี่ยโยมเคยฝึกให้เขาหยุดฟุ้งไหมไม่เคยเมื่อไม่เคยเขาก็ฟุ้งซ่านอยู่อย่างนั้นหยุดฟุ้งไม่เป็นสมาธิไม่เกิดโยมสอนไปเถอะมันไม่เข้าเพราะจิตเข้าไปคิดเรื่องอื่นแต่จิตเขาไม่คิดเรื่องอื่นได้ยังไงเพราะเขาไม่เคยฝึกพอจะให้เด็กทำสมาธิกลัวเสียเวลาแต่ไม่สร้างธรรมอันเป็นเหตุดังนั้นโยมต้องกลับมาสร้างธรรมอันเป็นเหตุคือทำจิตให้เขามีสมาธิก่อนด้วยการฝึกสมาธิให้เขาเมื่อเขามีสมาธิโยมจะป้อนอะไรไปเนี่ยมันเข้าหมดแต่ถ้าจิตเขายังฟุ้งเนี่ยโยมป้อนอะไรไปมันไม่เข้าปัญหานี้นั้นผู้เจ้าเนี่ยบอกวิธีในการสังเกตคนด้วยนะเวลาประชุมกันเนี่ยคนที่ไม่ตั้งใจฟังเนี่ยผู้เจ้าบอกเนี่ยอุปนิสัยไม่มีให้สังเกตแต่ถ้าคนตั้งใจฟังแสดงว่ามีอุปนิสัยกับอนุสัยเนี่ยต่างกันอนุสัยคือการสั่งสมในทางที่ไม่ดีอุปนิสัยคือการสั่งสมในทางดีเนี่ยบอกวิธีสังเกตคนอะไรให้หมดเลยทุกอย่างทุกเรื่องดังนั้นองค์ความรู้เหล่านี้อาตมาอยากให้พวกโยมมีไงแล้วอย่างอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสสอนมากที่สุดเลยแต่เราเนี่ยเข้าใจคลาดเคลื่อนกันพอสมควรทุกขศาสตร์อริยสัจ4ข้อแรกเราก็ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนกันอย่างทุกขศาสตร์เนี่ยไม่ใช่แค่ความทุกข์นะอะไรก็ตามที่แตกสลายได้เนี่ยเป็นทุกข์หมดเลยขันธ์5เนี่ยเป็นทุกข์และอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันมาจากอะไรมันมาจากการเกิดกระดาษนี้เกิดมาใช่ไหมมีการเกิดเมื่อเกิดแล้วเสื่อมไหมต้องเสื่อมพอเสื่อมแล้วเสื่อมเรื่อยๆไหมไม่หยุดเสื่อมเรื่อยๆถูกต้องไหมเสื่อมเรื่อยๆที่สุดดับไหมดับหมดใช่ไหมดังนั้นสิ่งที่มีการเกิดเสื่อมและดับเนี่ยพระเจ้าเรียกมันว่าอนัตตาเข้าใจไหมเนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยโยมต้องเข้าใจให้ดีโยมกลับไปดูใน YouTube คีย์คำว่าพุทธวจนะเข้าไปก็ได้สอนให้เด็กเรียนรู้สื่อธรรมะตรงนี้คีย์คำว่าพุทธวจนะเข้าไปเนี่ยข้อมูลใน YouTube เกี่ยวกับพุทธวจนะจะขึ้นมามากมายอาตมาเชื่อมโยงพระสูตรต่างๆเนี่ยให้ได้เกิดความเข้าใจได้ง่ายได้กระชับสั้นรวดเร็วเพราะว่าข้อมูลเนี่ยโยมมันกระจายอยู่ในอย่างเนี้ย30-40 เล่มอ่ะใช่ไหมโยมจะหาลำบากแต่วันนี้เรารวบรวมมาให้อานาปาทั้งชีวิตของพระเจ้าตรัสไว้แค่นี้โสดาบันทั้งหมดเนี่ย50 กว่านัยยะเนี่ยตรวจด้วยตัวเองเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกเลยถ้าเธอมีคุณธรรมเหล่านี้เธอตรวจสอบตนและตนนั่นเลยว่าเป็นโสดาบันแล้ว50 กว่านัยยะแค่นี้เองรวบรวมไว้ให้หมดในทุกๆแง่มุมให้ทานแล้วเป็นอริยะแก้กรรมยังไงมรรคมีองค์8สิ่งเหล่านี้โยมต้องให้เป็นหนังสืออ่านนอกเวลาก็ได้ให้กับเด็กๆใช่ไหมแล้วก็ตรวจสอบองค์ความรู้ของเขาอย่างเงี้ยเรามีวิธีอีกต้องเยอะและการให้เขาได้ฟังพระเจ้าบอกคนเนี่ยต้องผ่านการฟังเนืองๆพอฟังเนืองๆปุ๊บจะคล่องปากแล้วจะขึ้นใจแล้วจะแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นเขาจะเข้าใจเราอยากให้เขาเข้าใจต้องสร้างธรรมมันเป็นเหตุก่อนเหตุคือให้เขาฟัง
ฟังบ่อยไหมต้องบ่อยๆเนืองๆฟังเรื่อยๆไม่ต้องเยอะก็ได้แต่ฟังเป็นประจำสม่ำเสมอจะเริ่มจำได้บทซ้ำๆซ้ำๆพอเริ่มจำได้คล่องปากขึ้นใจเปลี่ยนบทค่อยๆเปลี่ยนบทเราจะต้องมีเทคนิคสิ่งเหล่านี้เกิดจากตัวเราเองที่เราเริ่มฝึกพอเราฝึกเรารู้นี่เหตุปัจจัยมันคืออะไรเราก็จะนำมาปรับมาแก้ไขได้นะพอเข้าใจเนาะแสดงว่าธรรมะต้องเริ่มต้นจากผู้ใหญ่ในบ้านก่อนถูกต้องล้อมให้กับลูกๆถูกต้องเลยทำสมาธิสวดมนต์ใช่ครับก่อนนอนอย่างน้อยใช่ใช่ค่อยๆให้เขาซึมซับบรรยากาศถูกต้องแล้วถึงจะพอเขาเปิดรับเสร็จแล้วก็ค่อยป้อนธรรมะให้ถูกต้องเริ่มจากผู้ใหญ่ใช่ขอเวลาก็แค่สั้นๆแค่นั้น 2-3 นาทีนะมีประเด็นอื่นอีกไหมเชิญอยากจะถามว่าคนที่เป็นเครียดแล้วก็มีภาวะจิตซึมเศร้าอย่างเงี้ยค่ะจะมีทำบทไหนที่จะทำให้เขาได้ช่วยบรรเทาอาการเขาได้อะค่ะเครียดและภาวะจิตซึมเศร้าใช่ไหมใช่ค่ะอันดับแรกโยมลองให้เขาท่องปฏิจจสมุปบาทไปก่อนบทนี้แก้ได้หลายเรื่องมาแล้วเวลาจิตหดหู่หรือจิตซึมเศร้าเนี่ยนะพระศาสดาให้ใช้ธรรมวิจยะใคร่ควรสอดส่องธรรมบอกว่าอย่าเพิ่งไปทำสมาธิมีพระสูตรรองรับไว้นะแต่ถ้าจิตฟุ้งซ่านอย่าใช้ธรรมวิจยะให้ไปทำสมาธินี่กลับกันแต่สติแก้ได้ทุกเรื่องเจริญอานาปานสติแก้ได้หมดดับบาปอกุศลทุกอย่างได้เห็นนะสิ่งเหล่านี้ถ้าโยมอ่านพระสูตรนะมีคำตอบหมดเลยนะตรงกลางเมื่อกี้เห็นบอกจะถามอะไรข้างหน้าก่อนก็ได้กราบนมัสการพระคุณท่านข้าพเจ้าเป็นผู้มีความรู้น้อยแต่ก็พยายามหมั่นศึกษาธรรมะมีบางหัวข้อที่ข้าพเจ้ายังไม่ทราบซึ้งเท่าไหร่แล้วก็ได้โอกาสอันดีนี้ขอกราบเรียนถามพระคุณท่านด้วยความเคารพอย่างสูงข้อแรกคือในสมัยพระพุทธกาลพระพุทธเจ้าและพระสาวกของพระองค์ท่านเคยได้สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นหรือไม่พระเจ้าค่ะเอาข้อแรกก่อนนะเรื่องสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นเนี่ยพระศาสดามิได้ทรงบัญญัติเอาไว้นะข้อวัดนี้ไม่ได้มีบัญญัติวงรอบ24ชั่วโมงต่อ1วันเนี่ยศาสดาทรงบัญญัติไว้แล้วทำอย่างไรพระองค์ตรัสไว้ในเรื่องของชาครยานุโยคว่าภิกขุเนี่ยหลังฉันแล้วให้เดินจงกรมสลับนั่งสมาธิไปจนกระทั่งสิ้นยามแรกแห่งราตรียาม2ให้นอนยาม3ให้ตื่นมาแล้วชำระจิตให้หมดจดสิ้นเชิงจากอวละนิยธรรมแล้วเดินจงกรมสลับนั่งสมาธิก็มาจนทั้งเช้าเลยนี่ชน1วงรอบพอดีทั้งวันเช้าก็ทำข้อวัดออกบิณฑบาตขบฉันหลังฉันก็เข้าวงรอบเดิมเห็นนะในชาครยานุโยคนี่ตัวนี้มีไหมบอกตื่นมาแล้วให้เธอทำวัดสวดมนต์อะไรไม่มีเห็นนะพยัญชนะของพระองค์ผิดไม่ได้ตรงง่ายๆใช่ไหมขอกราบขอบพระคุณค่ะแล้วทีนี้ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ได้เสด็จปรินิพพานแล้วก็ยังคงเหลือพระอานนท์พระอานนท์นี้ได้ทราบว่าพระองค์ท่านยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ท่านก็ได้รวบรวมพระไตรปิฎกแล้วก็มีการทำบทสวดมนต์ขึ้นมาเพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ระลึกถึงพระคุณท่านระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า
ระลึกถึงพระคุณของพระธรรมและระลึกถึงคุณของพระสงฆ์อยากทราบว่าบทสวดมนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นเดรัจฉานวิชาไหมคะคืออย่างนี้โยมนะคำว่าสวดมนต์เนี่ยเรามาพูดกันเองอะเนาะคำพระพุทธเจ้าใช้คำว่าสัจฉายะพระพุทธเจ้าใช้คำว่าสัจฉายะการสัจฉายะเนี่ยเป็นหนึ่งในหนทางเข้าสู่วิมุตติคือการใช้ปากพูดคำพระพุทธเจ้าออกมาส่วนสิ่งที่โยมสงสัยเนี่ยมันต้องถามว่าสิ่งที่โยมสวดเนี่ยคืออะไรถูกต้องไหมมันต้องแยกนะว่าหลักการคือการสวดสาธยายเนี่ยหลุดพ้นได้ไหมหลักการเนี่ยตรัสไว้ในพระสูตรหนทางแห่งการหลุดพ้น5ประการหนึ่งในนั้นเนี่ยคือการสัจฉายะซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะต้องเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นการสัจฉายะนั้นจะเป็นไปเพื่อการหลุดพ้นแต่สัจฉายะคำของใครเนื้อหาของใครนี่คือสำคัญเนื้อหานั้นก็ต้องไปดูในพระสูตรที่พระองค์ตรัสว่าสุตตันตะเหล่าใดนักกวีแต่งขึ้นใหม่โยมเคยได้ยินได้ฟังไหมเอ่ยในพระสูตรเรื่องกลองศึกพระสูตรนี้จะบ่งบอกเรื่องความสำคัญของคำศาสดาตรัสไว้2 นัยยะให้ศึกษาคำศาสดานี่นัยยะหนึ่งแล้วบอกว่าถ้าไม่ศึกษาคำศาสดานั้นคำศาสดาจะอันตรธานโดยพระองค์บอกว่าในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยจักมีภิกขุไม่สนใจคำตถาคตสุตตันตะเหล่าใดเนี่ยที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่เป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เนี่ยเธอจักฟังด้วยดีจักเงี่ยหูฟังจักตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนเห็นนะคำแต่งใหม่คำสาวกเนี่ยในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยจะมีคนชอบเข้าไปศึกษาเล่าเรียนส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เนี่ยเขาจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนจะตรัสกลับกันเลยคนในยุคเนี้ยในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยเห็นนะจะไม่สนใจคำที่พระเจ้าทรงตรัสไว้แต่จะไปสนใจคำที่แต่งขึ้นใหม่เปรียบเหมือนอะไรกลองศึกของกษัตริย์ท่าสารหะชื่ออานากะนั้นมีอยู่กลองอานากะนี้เมื่อมีแผลแตกหรือลิกษัตริย์ทัสสารหะก็จะหาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกนั้นเมื่อทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไปเหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้นเห็นไหมนี่แหละเป็นเหตุแห่งความอันตรธานเห็นนะคำตถาคตจะสูญไปด้วยอาการอย่างนี้พระองค์ก็สรุปไว้ตรงท้ายภิกขุทั้งหลายความอันตรธานของสุตตันตะเหล่านั้นที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาจักมีได้ด้วยอาการอย่างนี้เห็นนะเพราะเราไปสนใจคำแต่งใหม่ไงใช่ไหมพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ว่านะโยมถ้าโยมศรัทธาคำแต่งใหม่โยมก็ศรัทธาไปใครศรัทธาพระเจ้าก็มาสวดคำพระพุทธเจ้าใครศรัทธาคำแต่งใหม่ก็ไปสวดคำแต่งใหม่แต่การสวดคำแต่งใหม่จะทำให้คำตถาคตอันตรธานสูญหายไปก็แล้วแต่ว่าโยมจะรักพระพุทธเจ้ามากน้อยแค่ไหน ใช่ไหมถ้าเรารักมากเราก็สวดคำพระพุทธเจ้าใช่ไหม แล้วอีกข้อหนึ่งนะคะก็ยังสงสัยอยู่ว่าการได้เป็นโสดาบันดูที่ไหนคะดูที่ไหนเหรอคนที่เป็นโสดาบันเนี่ยเราดูกันที่ไหนดูในข้อปฏิบัติหรือว่าดูจากความรู้เขา
เหมือนปริญญาเอกปริญญาโทอะไรพวกนี้ไม่มีใบปริญญาบัตรนะก็อยากทราบนะคะนี่ถ้าโยมได้อ่านหนังสือที่รวบรวมคุณธรรมโสดาบันไว้ให้ที่พระเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ย50 กว่านัยยะโยมอ่านมากพอโยมจะเข้าใจเลยมีหลายนัยยะเช่นว่านัยยะหนึ่งนะมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวและมีศีลอันเป็นที่รักของอริยะคือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอยพระองค์ชี้ไปที่ศีล 5โยมมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมีศีล 5บริบูรณ์เนี่ยโยมเป็นโสดาบันละพระพุทธเจ้าให้พยากรณ์ตนเองพยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นโสดาบันแล้วตรัสไว้ในเรื่องแว่นส่องธรรมเพราะนั้นคุณธรรมอย่างนี้มีในตนไหมถ้ามีพยากรณ์ตนเองว่าเป็นโสดาบันไม่มีใครพยากรณ์ใครได้เพราะพระเจ้าไม่ให้ใครพยากรณ์ใครอย่าประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคลแต่ตัวโยมเองเนี่ยพยากรณ์ได้ด้วยองค์ธรรมของพระศาสนาที่ทรงตรัสเอาไว้ทีนี้ปัญหามันคือความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมันลึกซึ้งโยมบอกว่าโยมมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่วันนี้ยังไหว้เทพอันนี้มีพระพรหมพระภูมิศาลเจ้าแม่เจ้าพ่ออะไรต่ออะไรเต็มเลยอันนี้ไม่เรียกว่ามั่นคงนะมั่นคงของพระเจ้าเนี่ยคือตถาคเตเอกันตคโตอภิปัสสันโนเลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวไม่มีการปันใจปันศรัทธาให้คนอื่นไม่มีโสดาบันจะเป็นอย่างนี้มั่นคงเป๊ะอันเนี้ยมันตรวจสอบใครไม่ได้หรอกใช่ไหมศีลบกพร่องโยมก็ตรวจตัวเองได้แต่ไปตรวจคนอื่นไม่ได้ใช่ไหมใช่ค่ะเวลาโยมเดินผ่านพระพรหมพระภูมิแล้วเสียวไม่ยอมไปไหว้อย่างเงี้ยก็ตรวจใครไม่ได้แต่ตัวเองจะรู้ใช่ไหมว่าเราเสียวเปล่านะใช่ไหมนั่นคือเราหวั่นไหวคนที่ยังปันศรัทธาและปันความรักไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างอื่นเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าพวกเนี้ยแค่รักตถาคตพอประมาณพระพุทธเจ้าก็เป็นช้อยหนึ่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาเหมือนกันแต่ไม่หนึ่งเดียวเพราะนั้นความเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยคือเริ่มเข้าเป็นโสดาบันแล้วความเห็นอย่างอื่นมีอะไรอีกความเห็นเรื่องกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลถ้าโยมไปอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นโน้นนี้คิดว่าเขาจะบันดาลให้เราเนี่ยประสบผลสำเร็จอย่างนี้นะหายจากป่วยหายจากโรคนั่นโน่นนี่เนี่ยโยมกำลังเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิในเรื่องของกรรมว่ากรรมและสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลอยู่โสดาบันต้องละได้เห็นไหมดังนั้นถ้าโยมมั่นใจจริงๆเนี่ยไม่มีเหตุปัจจัยในการพ้นจากกรรมสิ้นกรรมคือมรรคมีองค์8อย่างเดียวเส้นทางนี้โยมชัดเจนเนี่ยโสดาบันละใช่ไหมเนี่ยพอเข้าใจไหมมีอีกหลายนัยยะเลยนะขอกราบขอบพระคุณท่านกราบนมัสการท่านพระอาจารย์และคณะสงฆ์ทุกท่านมีความสงสัยอยู่ว่ามีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยะในศีล 5นี้เราไม่ได้ดื่มไม่ได้อะไรไม่ผิดแล้วแต่ว่าเราจะมีส่วนในการค้าขายอยู่ในการค้าขายเนี่ยพระองค์จัดเป็นอาชีพที่ไม่สมควรเป็นมิจฉาอาชีวะค้าน้ำเมาค้ายาพิษค้าเครื่องประหารค้าสัตว์มาเป็นอาหารค้ามนุษย์อย่างเงี้ยพระองค์บอกว่าไม่ควรทำเรื่องศีลก็คือศีลคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาตัวเองค้าก็เป็นหนึ่งในมิจฉาอาชีวะที่พระเจ้าทรงให้หลีกซะนะว่าผมที่นั่งอยู่นะครับคือเป็นคนในพื้นที่นั้นของผมทั้งสิ้นเลยนะครับเราวันนี้นะครับไปบังคับการขอร้องมาเขาจะเนื่องจากว่าเขาผ่านราตรีมายาวนานควรจะทำตัวอย่างไรควรจะพึ่งปฏิบัติอย่างไรนะครับเพื่อที่จะไม่เข้าสู่อบายอบายภูมิเท่ากับเศรษฐีในมหาปฐพีก็รักทุกคนก็อยากให้สามารถที่จะพ้นจากวัฏสงสารได้ขอเมตตาในการได้ดูแลแนะนำวิธีง่ายๆนะโยมจำไว้อย่างเดียว
คิดอะไรไม่ออกอยู่กับลมหายใจไว้อานาปานสตินะพระองค์บอกเนี่ยอานาปานสติเนี่ยคือกายคตาสติคือตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคตคืออริยวิหารเครื่องอยู่ของอริยบุคคลคือพรหมวิหารเครื่องอยู่ของผู้สูงสุดดังนั้นการเจริญอานาปานสติเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะพระองค์ตรัสอานิสงส์ไว้เยอะมากและเป็นมรรควิธีเดียวที่พระองค์เนี่ยมอบชื่อพระองค์ไว้ให้กับมรรควิธีนี้เลยคือเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคตซึ่งพระองค์ไม่ได้มอบไว้กับอันอื่นและตัวนี้ยังเชื่อมไปสู่สติปัฏฐานสี่เพราะสติปัฏฐานสี่เนี่ยพระองค์อธิบายด้วยอานาปานสติดังนั้นสติปัฏฐานสี่กับอานาปานสติอันเดียวกันและพระองค์ยังตรัสว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้อานาปานสติก็คือกายคตาสติและสำคัญคือกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมตราบใดถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายตราบนั้นโยมจะไม่ลืมอมตะโยมจะได้อมตะนั่นเองพระศาสดาทรงยืนยันกายคตาสติเนี่ยไว้ด้วยบทพยัญชนะเป็นอันมากเลยว่าชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะอันนี้ก็อันหนึ่งเห็นนะกายคตาสติอันชนเหล่าใดชอบใจแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นชอบใจแล้วถ้าหลงลืมกายคตาสติก็คือหลงลืมอมตะถ้าไม่หลงลืมกายคตาสติก็ไม่หลงลืมอมตะเนี่ยตรัสบอกแง่มุมของอมตะเนี่ยไว้เป็นอำนาจด้วยกายคตาสติเอาจิตอยู่กับกายให้ได้หลักการแค่นี้เพราะว่าที่ตั้งของจิตเนี่ยมันวนไปในสี่ธาตุวนไปในรูปเวทนาสัญญาสังขารวนไปวนมาอย่างนี้เอามันมาตั้งไว้ที่เดียวเอาวิญญาณเนี่ยมาตั้งไว้ในกายแล้วจะเห็นสัจจะความจริงคือการเกิดขึ้นและการดับไปว่าจิตนี้ก็ไม่ใช่ของเรามีการเกิดการดับรูปก็ไม่ใช่เวทนาก็เกิดดับสัญญาเกิดดับสังขารเกิดดับทุกอย่างเกิดดับหมดสิ่งที่เกิดดับเป็นอนัตตาเหมือนกับเนี่ยกระดาษเนี่ยพระองค์ถามว่ารูปเที่ยงไหมไม่เที่ยงพระเจ้าข้าคือแปรเปลี่ยนเสื่อมได้สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าข้าสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรแล้วหรือที่จะเห็นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราแต่ควรเห็นว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสมัสสมินั่นไม่ใช่เป็นเราณเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราการเห็นอนัตตาจะต้องเข้ามาสู่องค์ความรู้สามตัวนี้คือเนตังมะมะเนโสมัสสมิณเมโสอัตตาสามอันนี้เป็นองค์ความรู้สูงสุดที่พระเจ้าตรัสเรียงลำดับไว้ตั้งแต่เกิดเสื่อมเรื่อยๆดับอนัตตาแล้วเนตังมะมะเนโสมัสสมิณเมโสอัตตาเป็นการถอนอหังการมะมังการความถือว่าตัวเราของเราหรือเรียกว่าเป็นการถอนซึ่งมานานุสัยอนุสัยคือมานะเป็นสังโยชน์เบื้องสูงอานาปานสตินั้นพระผู้มีพระภาคบอกดับอกุศลได้ทุกเรื่องจนถึงนิพพานได้เลยทำอย่างเดียวถึงนิพพานได้เลยอย่างในหน้าปกเนี่ยก็เอาพระสูตรอานาปานสติที่เปรียบเหมือนฝนที่ชำระฝุ่นเปรียบเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปตามควรแก่ฐานะเพราะนั้นอกุศลที่มันฟุ้งขึ้นเนี่ยโยมจะดับได้ด้วยการเอาจิตอยู่กับลมหายใจจิตอยู่กับกายนั่นเองพอจิตอยู่กับกายเนี่ยการนึกคิดจะดับไปให้ทราบว่าทุกครั้งที่เรานึกคิดเนี่ยพบใหม่เกิดแล้วพระศาสดาตรัสว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเวลาโยมคิดเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยวิญญาณไปตั้งตรงนั้นแล้วเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่อวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วคือเติบโตแล้วเนี่ยการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีบาลีใช้คำว่าปุณพภวาพินิพพติภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วดังนั้นภพใหม่ไม่ใช่แค่กายนี้พังแล้วได้กายใหม่
มันคือการที่วิญญาณไปตั้งในอารมณ์อารมณ์คืออะไรรูปเป็นอารมณ์อารมณเนอารมณะเวทนาเป็นอารมณ์สัญญาเป็นอารมณ์สังขารเป็นอารมณ์ที่พระเจ้าทรงตรัสว่าวิญญาณเข้าถือเอารูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้วิญญาณเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้สัญญาสังขารเช่นเดียวกันสี่ธาตุนี้จึงเป็นธาตุอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณวิญญาณรู้ได้แค่สี่ธาตุนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติของโสดาบันโสดาบันจะรู้ว่าวิญญาณไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้นั่นคือใครดูจิตของตนเองจนเห็นว่าจิตตัวเราเนี่ยวนอยู่รู้เรื่องสี่ธาตุเนี่ยคนนั้นโสดาบันละเห็นไหมดังนั้นเวลาโยมนั่งสมาธิเนี่ยโยมดูสิจิตมันไปไหนไปไหนถ้ามันไม่อยู่ในกายมันก็หลุดไปคิดมีกี่แบบมีอดีตมีอนาคตแล้วก็ไปเวทนาสุขทุกข์พอใจไม่พอใจเห็นนะมันจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้สี่ธาตุนี้จึงถูกเรียกว่าวิญญาณถีติดังนั้นเวลานั่งสมาธิต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับนี้ว่าจิตทำงานยังไงจิตเกิดไหมดับไหมนั้นถ้าจิตเกิดดับจิตเป็นอนัตตาจิตมโนวิญญาณอันเดียวกันพระศาสดาอุปมาเปรียบเหมือนอย่างนี้แสงกับฉากพระองค์บอกว่าเรือนหลังหนึ่งมีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตกเมื่อแสงแดดส่องมาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกแล้วแสงแดดจะปรากฏที่ไหนสาวกบอกปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะแสงจะไปปรากฏที่ดินถ้าดินไม่มีล่ะแสงไปปรากฏที่น้ำถ้าน้ำไม่มีล่ะแสงย่อมไม่ปรากฏฉันใดก็ฉันนั้นวิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณดังนั้นการปรากฏของวิญญาณเนี่ยก็เพราะนามรูปคืออย่างนี้อาตมาจะสรุปให้สั้นๆเดี๋ยวโยมไปเก็บรายละเอียดเองพระองค์จะเปรียบจิตมโนวิญญาณเป็นอย่างนี้เหมือนลำแสงเนี่ยพุ่งไปตัวลำแสงเนี่ยลำแสงที่กำลังวิ่งไปเนี่ยก่อนถึงฉากเนี่ยจะเรียกเป็นมโนคือใจส่วนแสงที่ปรากฏบนฉากนะรอยแสงที่ปรากฏเนี่ยคือวิญญาณวิญญาณที่รู้อารมณ์นี้ต่อเนื่องไปเรียกว่าจิตสามช่วงอย่างนี้มันคืออันเดียวกันแต่คนละจังหวะแรกก่อนกระทบนั้นคือมโนขณะกระทบเป๊ะนะคือวิญญาณขณะที่วิญญาณรู้ต่อเนื่องไปเรียกว่าจิตอันนี้ต้องใช้หลายพระสูตรเชื่อมโยงกันนะโยมกลับไปดูใน YouTube ของอาตมาทบทวนได้จะค่อยๆอธิบายทีละจุดตามพระสูตรที่พระศาสดาทรงตรัสไว้เนี่ยแล้วโยมจะเข้าใจเรื่องจิตและมโนและวิญญาณอันนี้เป็นสายเกิดนะถ้าสายดับจะทรงปรับอุปมาอีกนิดหนึ่งนั้นสายเกิดเนี่ยมันจะเรียงตามลำดับคือมโนวิญญาณแล้วจิตแต่เวลาดับเนี่ยมันจะดับทั้งก้อนแล้วการเกิดใหม่จะมาเริ่มสตาร์ทใหม่ที่ตรงนี้พระองค์จะใช้คำว่าจิตมโนและวิญญาณโดยเปรียบเหมือนลิงเกาะกิ่งไม้ลิงเที่ยวไปในป่าใหญ่จับกิ่งนี้ปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนี้ปล่อยกิ่งนี้เรื่อยไปเวลาจับอารมณ์ไปแล้วเรียกอะไรจิตใช่ไหมเวลาจิตดับก็คือลิงปล่อยกิ่งไม้และเวลาจะไปจับกิ่งใหม่ก็คือลำแสงที่กำลังพุ่งเข้าไปหาฉากใหม่อันนี้ก็คือมโนและเวลาแสงโดนปั้งเนี่ยก็คือวิญญาณหรือลิงเกาะกิ่งไม้พอดีซึ่งพระศาสดาก็จะตรัสรูปแบบตรงนี้ว่าเป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันนี่คือแบบฟอร์มคำพูดของพระพุทธเจ้าท่านจะไม่พูดอดีตปัจจุบันอนาคตเหมือนเรานะท่านจะพูดอดีตอนาคตและปัจจุบันพูดตามการรับรู้ของจิตขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้วขันธ์ห้าที่ยังมาไม่ถึงและขันธ์ห้าอันเป็นปัจจุบันล่วงไปแล้วเนี่ยคือจิตกำลังมาถึงเนี่ยคือมโนแสงกำลังพุ่งไปแล้วหรือมือลิงกำลังเข้าไปเกาะกิ่งไม้ขณะที่เกาะปั้งเกิดกิริยาที่รู้แจ้งวิญญาณนี้คือปัจจุบันนี่เป็นอย่างนี้นั้นทำยังไงก็ได้ให้จิต
มาเกาะอยู่กับที่เดียวเอาไว้และเราจะเห็นความจริงคือมันไม่เที่ยงมีการเปลี่ยนสิ่งใดที่เปลี่ยนสิ่งนั้นจะดับสิ่งใดดับสิ่งนั้นเป็นอนัตตานี่อีกอันที่พระเจ้าทรงอุปมาก็คือบอกว่าเธอเห็นคนเนี่ยลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหมสาวกบอกเห็นเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมไม่รู้สึกพระพุทธเจ้าถามว่าเป็นเพราะอะไรสาวกบอกว่าก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรานั่นแหละถูกต้องถ้าเราเนี่ยเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งตั้งแต่มันมีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปเนี่ยเราผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตมันจะเป็นคนละตัวกันถูกต้องไหมนี่แหละที่พระเจ้าต้องการคำนี้จึงเกิดขึ้นว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราแต่นั่นในอุปมาคือกิ่งไม้แต่ในความจริงที่พระเจ้าให้ดูคือก้อนกายเราเลยแล้วก็จิตของเราไม่ใช่ของเรามันมีการแปรเปลี่ยนมีการเกิดการดับนั่นเองการดูซ้ำอย่างนี้จะเป็นเหตุให้คนนั้นเนี่ยถอนความยึดมั่นออกจากสิ่งนี้ได้เข้าใจไหมหลักการคืออย่างนี้แล้วก็ให้โยมทำซ้ำๆการจะเห็นตรงนี้ได้ต้องเอาจิตอยู่กับกายลมหายใจเข้าออกเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเข้าใจไหมนี่แหละหลักการมีแค่นี้ไม่มีอะไรมากนะมีคำถามสั้นๆอีกนิดนึงเชิญเลยขออนุญาตเป็นคำถามใหม่สุดท้ายนะครับ สงสัยเรื่องศีลห้าครับถ้าศีลห้านี่ตามความเข้าใจก็คือเป็นพื้นฐานของคนชนธรรมดาที่คนยึดถือเราหลุดจากศีลห้าแล้วเรายังถือเป็นชาวพุทธอยู่หรือเปล่าครับยังเป็นอยู่ถ้าโยมมีคุณธรรมอื่นมาชดเชยโสดาบันเนี่ยถ้าโยมดูที่พระเจ้าตรัสไว้ในนี้จะมีนัยยะของโสดาบันเนี่ยที่ล็อก4ข้อที่ล็อกไว้คือมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์3ข้อนี้ล็อกตัวแปรคือข้อที่4ข้อที่4เนี่ยคือเอาศีล5ไปประกบกับ3ตัวนี้นี่อันที่1นะอันที่2เนี่ยไม่มีศีล5แต่ต้องมีอะไรไปชดเชยการเห็นอริยสัจ4ถ้าโยมเห็นอริยสัจ4โยมมีปัญญินทรีย์บวกกับมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โยมเป็นโสดาบันถ้าโยมไม่เอาศีล5ไม่เห็นอริยสัจ4โยมต้องมีคุณธรรมอะไรไปชดเชยตรัสไว้กับช่างไม้ต้องมีใจปราศจากความตณีอันเป็นมลทินมีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือนช่างไม้โยมชาวบ้านธรรมดาจะให้เขามีศีลเห็นอริยสัจปัญญาไม่พอศีลยังไม่ได้ละความตณีไปแต่ต้องมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวเป็นโสดาบันได้แล้วตรัสไว้กับช่างไม้ในพระสูตรนี้นะเห็นนะเนี่ยแล้วสมมติว่าเรื่องของมุสาอะไรเงี้ยครับที่เจตนาใช่ไหมครับว่าถูกต้องมุ่งไปทำร้ายผู้อื่นหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่พูดโพเจอร์ไม่มีแก่นสารนี่ถือว่าเป็นมุสาได้ไหมแยกแยะผู้เจ้าจะมีสัมมาวาจา4ข้อคือโกหกไหมผู้ยุยงให้เขาแตกกันไหมคำหยาบไหมเพ้อเจ้อไหมเพ้อเจ้อคือคำพูดที่โปรยประโยชน์ทิ้งเสียเป็นวาจาไม่มีที่ตั้งไม่มีที่อ้างอิงไม่ประกอบด้วยประโยชน์นี่คือลักษณะของคำพูดเพ้อเจ้อผู้เจ้าจะบอกนิยามหมดเลยผู้เจ้าเนี่ยเก่งตรงนี้คือมีนิยามศัพท์ของพระองค์เองไว้ทุกตำแหน่งไว้ทุกคำเลยแต่อยู่ตรงไหนไม่ทราบต้องไปค้นกันเองแล้วเรื่องการเบียดเบียนสัตว์นี้จำเป็นไหมครับว่าอยู่ที่เจตนาฆ่าด้วยหรือว่าเราควรที่จะไม่กินเนื้อสัตว์หรือเปล่าหรือว่าทานได้แต่ว่าอยู่ที่เจตนาเพื่อการดำรงอยู่หรือเพื่อความสนุกหรือเพื่อความอร่อยในการทานอย่างนี้นะเรื่องสัตว์เนี่ยศีล5เนี่ยฆ่าคือฆ่าเบียดเบียนคือเบียดเบียนเบียดเบียนไม่อยู่ในตรงนี้ศีล5คือทำลายชีวิตเลยและศีล5ก็มีวิบากอย่างเบาและวิบากอย่างหนัก
วิบากอย่างหนักเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่ออายุสั้นข้อ2เป็นไปเพื่อความเสื่อมจากโภคะข้อ3ก่อเวรด้วยศัตรูข้อ4จะถูกกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำที่ไม่จริงนี่อย่างเบานะข้อ5วิปลาสแต่อย่างหนักจะเหมือนกันทั้ง5ข้อคือไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยอย่างหนักก็คือโยมทำมากทำบ่อยเป็นประจำทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืนโยมผิดอยู่ตลอดเวลาต่อเนื่องนะยาวนานเป็นนิสัยอย่างเงี้ยจะเป็นวิบากอย่างหนักขึ้นมานั้นตรงนี้พระเจ้าก็จะมีตรัสไว้บอกละเอียดเลยคนรักษาศีล5หลุดไปนรกได้ไหมยังได้คนผิดศีล5หลุดไปสวรรค์ได้ไหมยังได้เพราะกรรมอีก3ระดับกรรมก่อนนั้นกรรมหลังจากนั้นกรรมก่อนตายกรรมก่อนนั้นเนี่ยพระเจ้าใช้คำว่าปุเพวาสาตังกตังโหติกัลยาณกรรมมังสุขเวทนิยังในการก่อนเขาได้กระทำกรรมงามอันนำไปซึ่งสุขเวทนารอดหรือในการภายหลังเขาได้กระทำกรรมงามอันนำไปซึ่งสุขเวทนาโยมเห็นเขาผิดศีล5เนี่ยโยมเคยรู้ไหมว่าแต่ก่อนก็เคยนั่งสมาธิโยมก็ไม่ทราบหลังจากนั้นเนี่ยเขาเคยนั่งสมาธิซึ่งเป็นกรรมที่ส่งผลในปัจจุบันเราก็ไม่เคยทราบเจ้าสรการนี้เป็นผู้ทุรพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์แต่มีความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาตลอดราตรีอันยาวนานพอก่อนตายสมาทานซึ่งสิกขาก่อนสิ้นพระชนม์พระเจ้าพยากรณ์เป็นโสดาบันแต่เพื่อนสรการนี้เห็นสรการนี้ว่าเป็นผู้ทุรพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์ยังเมาอยู่เลยอะยังกินเหล้าเนี่ยเป็นโสดาบันได้ยังไงแต่เขาไม่เคยเห็นคุณธรรมสรการนี้นี่ว่ามั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมาตลอดราตรีอันยาวนานทีฆารัตตังนะบาลีใช้ว่าทีฆารัตตังนั้นถ้าโยมเนี่ยยังหวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โยมจะต้องรักพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์มาตลอดราตรีอันยาวนานถึงจะเป็นตัวชดเชยเนี่ยพระเจ้ามีข้อธรรมที่ชดเชยถ้าโยมเป็นคนที่ ทุศีลหรือมีศีลก็ดีหรือราคะกล้าหรือมักโกรธหรือฟุ้งซ่านวิธีแก้คืออะไรพระผู้มีพระภาคบอกว่าต้องรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือให้กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นภูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยเพราะนั้นถ้าโยมทำเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่าคนคนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมแม้จะทุศีลอยู่ก็ตามเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นไปเองแม้จะมีศีลก็ตามโยมมีศีลแต่ไม่กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังด้วยความเป็นภูสูตรไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคนนี้จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญแม้จะมีศีลก็ตามเห็นนะโยมมีราคะกล้าโยมมักโกรธโยมฟุ้งซ่านแต่โยมฟังสุตตะแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็นได้สมาธิบ้างนิดๆหน่อยๆชั่วคราวสมยวิมุตติโยมรอดเห็นนะมันมีธรรมะชดเชยโยมพลาดอะไรไปดูว่าคุณธรรมอะไรเอามาชดเชยได้เข้าใจไหมนี่ถ้าอย่างนั้นมันจะเหมือนกับว่าถ้าเราทำผิดเราสามารถที่จะลบด้วยการกระทำที่เป็นบวกใช่ใช่นั่นไม่เหมือนที่เคยเข้าใจว่ากรรมที่เป็นไม่ดีก็ต่างหากต่างหากอยู่พระพุทธเจ้าบอกกรรม4อย่างอย่างนี้โยมต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนกรรมดำมีวิบากดำมีกรรมขาวมีวิบากขาวมีกรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวมีและกรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนั้นมีเพราะฉะนั้นทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นนี่ผิดนะต้องบอกว่าทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้นอันนี้ถึงจะถูกต้องวิบากของการกระทำแบบนี้ส่งผลอะไรในหนังสือเรื่องกรรมโยมต้องไปอ่านแล้วจะเข้าใจการออกจากกรรมเนี่ยพระองค์ไม่ใช่ว่าทำกรรมดีไปแก้กรรมไม่ดีไม่ใช่กรรมไม่ดีก็เป็นกรรมไม่ดีกรรมดีก็ยังเป็นกรรมไม่ดีอยู่แต่พระองค์ให้ออกจากระบบของกรรมโดยการถอนอุปทานในขันธ์ห้าเพราะขันธ์ห้าเป็นระบบของกรรมขันธ์สี่เนี่ยเป็นตัวกรรมพระองค์เรียกกรรมมังเขตตังวิญญาณังพีชัง
กรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืชวิญญาณเนี่ยไปตั้งอาศัยในผืนนาอาศัยในขันธ์ต่างๆอันเนี้ยเรียกว่ามีกรรมหรือมีภพหรือมีผืนนาแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเข้าใจไหมอันนี้โยมต้องเก็บรายละเอียดอีกทีเวลามีน้อยนะไปฟังใน YouTube อาตมาจะอธิบายตรงนี้ละเอียดนะขอโอกาสครับขอการเป็นคำถามเนื่องจากมีคำถามเขียนมาในกระดาษนะได้ขออนุญาตเป็นคำถามปิดท้ายนะครับขอโอกาสพระอาจารย์อาจจะเมตตาตอบให้กระชับให้พวกเราได้รับทราบนะครับเป็นเรื่องของการฉันของภิกขุครับผมขออนุญาตเดี๋ยวนะพอโยมพูดเรื่องฉันตอบคนนี้นิดนึงการฉันการทานเนื้อสัตว์ไม่ได้เป็นการฆ่าสัตว์ไม่เกี่ยวกันพอดีตอบไม่หมดนะก็คือการทานเนื้อสัตว์เนี่ยพระองค์อนุญาตโดย3ส่วนไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้รังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อเราทานได้โยมทานโยมไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยแต่โยมยังฆ่าสัตว์อยู่แล้วบอกว่าผมทานเจไม่ทานเนื้อสัตว์ครับแต่กลับไปบ้านตบยุงไหมตบยุงฆ่ามดฆ่าปลวกฆ่าสัตว์ยังฆ่าอยู่นะยังไม่เลิกฆ่าเห็นไหมดังนั้นพระเจ้าบัญญัติห้ามฆ่าสัตว์ทั้งหมดเลยไม่ใช่แค่เรื่องกินนะเข้าใจนะต้องแยกแยะดีๆเชิญต่อครับขอโอกาสครับผมขอสรุปเป็นคำถามเลยนะครับคือคนนี้เป็นผู้ศึกษาพุทธวจนะด้วยก็บอกว่าพระเจ้าบัญญัติเนี่ยให้ภิกขุฉันมื้อเดียวไม่มีฉันเช้าไม่มีฉันเพลมีแค่การฉันมื้อเดียวใน1วันตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกนะครับมื้อไหนตอนไหนก็ได้ใน1วันแล้วมีการบอกว่าภิกขุเนี่ยหลังจากที่ฉันมื้อปกติแล้วเนี่ยสามารถจะฉันโอวัลตินได้ฉันมันฉาบได้กล้วยฉาบเผือกฉาบมะม่วงแผ่นชาวพุทธวจนะก็ยังถกเถียงกันว่าตกลงได้หรือไม่ได้ในอาหารที่ในพืชที่ถูกปรุงแต่งแล้วแบบเนี้ยครับคือโยมไปพูดอย่างนั้นโยมก็เป็นการบัญญัติใหม่โยมอ่านอริยวินัยซะก่อนพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติกาลิก4นะคือของกลืนล่วงลำคอของกลืนล่วงลำคอเนี่ยจะมี4อย่างยาวกาลิกนะยาวกาลิกนะอันนี้คือโภชนะอาหารมีปลาเนื้อนมเปรี้ยวอย่างนี้นะ2ยามกาลิกนะยามกาลิกเนี่ยคือพวกน้ำที่คั้นจากผลไม้ลูกไม้เปลือกไม้ใบไม้ดอกไม้นี่ได้หมดเห็นนะพระองค์บัญญัติหลักการนะอันที่3สัตตหากาลิกยา7วันนะเหมาะสำหรับภิกขุผู้อาพาธมีอะไร5อย่างเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยอันที่4ยาวชีวิกคือยารักษาโรคยารักษาโรคทุกอย่างนะรับประเคนแล้วเก็บได้ตลอดชีพและอะไรเป็นยาวชีวิกได้อีกบ้างรากไม้แก่นไม้เปลือกไม้ใบไม้ยางไม้ดอกผลนี่คือสิ่งที่ทรงบัญญัติไว้นะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยอริยวินัยทำให้แล้ววินัยปิฎก8เล่มที่8แต่งใหม่เว้นไว้นี่คือนำพุทธวจนะทั้ง7เล่มมารวมไว้ในนี้นะเรียงตั้งแต่ข้อที่1ของวินัยปิฎกเล่มที่1ถึงข้อสุดท้ายของวินัยปิฎกเล่มที่7โยมจะได้ทราบว่าภิกขุไม่ได้มีศีลแค่200กว่าข้อแต่มีศีลถึง 3,000 กว่าข้อไล่นับทีละข้อเลยผู้เจ้าบัญญัติอะไรเอามารวมไว้ไล่เรียงตั้งแต่ข้อแรกของเล่มที่1ถึงข้อสุดท้ายของเล่มที่7อาตมาเชื่อว่าโยมอาจจะไม่เคยเห็นนะท้ายที่วัดเราแจกให้อยู่นะถ้าใครต้องการส่งชื่อมาได้เดี๋ยวจะให้คนส่งมาให้นะอริยวินัยศีล 3,000 กว่าข้อทั้งหมดภิกขุต้องรักษาทั้งหมดมี3กลุ่มสัมปนศีลา2ปฏิโมกข์3มารยาทและโคจรตัวมารยาทโคจรเนี่ยมีหลายพันข้อนะครับกราบขอบพระคุณครับนะก็ดังนั้นตรงนั้นไปดูในกาลิก4มีบัญญัติไว้หมดแล้วก็น่าจะครบถ้วนในวันนี้นะครับได้ธรรมะทั้งเบื้องต้นเบื้องกลางแล้วก็เบื้องลึกนะครับครบทั้งหมดเลยนะครับก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ขอโอกาสให้พระอาจารย์ได้ให้
ธรรมะปิดท้ายครับในช่วงนี้ครับก็สุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาประพฤติตามสมควรแก่ธรรมในคำของตถาคตมากระทำกิจอันเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจอันเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุเวลาเรานั่งสมาธิก็มีการเคลื่อนไปมีการขยับเนาะเราให้จิตอยู่กับลมหายใจมันก็ชอบไปคิดการคิดเนี่ยดูในพระสูตรที่พระองค์บอกภิกขุทั้งหลายถ้าบุคคลย่อมคิดถึงสิ่งใดอยู่ย่อมดำริถึงสิ่งใดอยู่ย่อมมีจิตฝังลงไปในสิ่งใดอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณเวลาเรารู้ลมหายใจในวิญญาณก็มาตั้งอยู่ในลมหายใจซึ่งลมหายใจเนี่ยพระองค์บอกเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายนี้เวลาเราคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยพระองค์บอกว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณก็แสดงว่าขณะที่เราคิดเรื่องใดนึกเรื่องใดเนี่ยวิญญาณไปตั้งตรงอารมณ์นั้นละกายที่เคยมีวิญญาณมีไหมไม่มีกายไม่มีวิญญาณณเวลานั้นณวินาทีนั้นให้เรารู้ว่าวิญญาณมันหายจากที่หนึ่งไปตั้งอีกที่หนึ่งพระองค์บอกว่าเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีดังนั้นถ้าเรายังคิดนึกอยู่เนี่ยพระองค์ก็บอกว่าความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณเนี่ยก็มีเรานั่งอยู่นี่รู้ลมหายใจหลุดไปคิดวิญญาณไปตั้งอยู่นี่แล้วแทนที่จะมาตั้งอยู่ที่ลมไปตั้งอยู่ตรงนี้แล้วและถ้าอารมณ์ยังมีอยู่เนี่ยความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณก็ย่อมมีเมื่อวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วพระองค์บอกว่าการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีตรงนี้ตรัสไว้3นัยยะนี้คือการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยพระองค์บอกว่าณติการน้อมไปย่อมมีเวลาเราคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยมันจะมีการน้อมไปอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยพระองค์บอกว่านามรูปัสสะอวัคกันตินามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้วนามรูปัสสะก็คือนามรูปอวัคกันติก็คือเกิดขึ้นปรากฏขึ้นอันนี้คือ3นัยยะฉบับหลวงบอกว่าภิกขุย่อมจงใจดำริครุ่นคิดถึงสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นอารมณ์จงใจดำริครุ่นคิดสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณอารัมมณะมีอารัมมเนอารัมมนังอารัมมณะอารมณ์คำว่าอารมณ์ของพระศาสดาเนี่ยคือสิ่งอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณนั่นเองถ้าเราพูดอารมณ์ในภาษาไทยเนี่ยนะครับอารมณ์โกรธอารมณ์ดีใจพอใจอะไรแต่รูปก็เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเวทนาก็เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณซึ่งเวทนามีทั้งสุขทุกข์เฉยๆสัญญาก็เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณสังขารก็เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเห็นไหมคำว่าอารมณ์ของพระศาสดาคือธรรมธาตุหรือธรรมชาติอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณที่วิญญาณเข้าไปตั้งอาศัย
เราก็มาดูภาพรวมภาพกว้างว่าวิญญาณไปตั้งตรงไหนตรงนั้นก็คือภพใหม่คือภพใหม่วิญญาณไปตั้งที่ใดนั่นคืออารมณ์อันเป็นที่ตั้งของวิญญาณถ้าเราไปดูอีกพระสูตรหนึ่งที่พระองค์บอกว่าวิญญาณเปรียบเหมือนพืชสดทั้งห้าแล้วก็ตัวรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยเป็นที่ตั้งของวิญญาณเปรียบเหมือนผืนนาแล้วก็พระองค์แบ่งเป็นสี่ธาตุรูปเวทนาสัญญาสังขารและพระองค์ก็บอกว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ใช้คำว่าอารมณ์เหมือนกันเลยนะวิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้วิญญาณอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้วิญญาณเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ดังนั้นวิญญาณเข้าถือเอารูปเวทนาสัญญาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้สี่ตัวนี้พระองค์จึงเรียกว่าเป็นวิญญาณทิติทิติแปลว่าที่ตั้งวิญญาณนั่นเองนะหรือวิญญาณมันมีที่ตั้งในพระสูตรนี้บอกว่าคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยพบใหม่เกิดเรียบร้อยแล้วในพระสูตรนี้พูดแค่ว่าอะไรเป็นที่ตั้งและวิญญาณเปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนพืชสดทั้งห้าพืชที่เกิดจากรากต้นผลยอดเมล็ดเราก็หยิบเรื่องเมล็ดมาอย่างเดียวเข้าใจง่ายดีเห็นง่ายดีเมล็ดมันปลิวตกลงไปตั้งบนผืนนาอย่างนี้แล้วที่ตั้งของวิญญาณเนี่ยก็คือผืนนาเนี่ยนะคือผืนนาในพระสูตรนี้บอกเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเมื่อกี้เราเอาจิตอยู่กับลมใช่ไหมแล้วเราก็ชอบหลุดไปคิดไปนึกเรื่องอดีตบ้างปรุงอนาคตบ้างอย่างนี้พอใจไม่พอใจสุขทุกข์บ้างนี่เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นขณะรู้ความคิดพวกนี้ลมหายใจไม่มีแล้วเราจะเห็นว่าวิญญาณเนี่ยรับรู้ทีละอารมณ์ไปดูนิยามของวิญญาณวิญญาณคือกริยาที่รู้แจ้งวิญญาณแปลว่ากริยาที่รู้แจ้งรู้แจ้งในอะไรดังนั้นมันจะรู้แจ้งในรูปเวทนาสัญญาสังขารการรู้ขึ้นมาเนี่ยรู้ขึ้นมาตอนเนี้ยรู้ว่ามีลมตอนเนี้ยรู้ว่าคิดนั่นน่ะมันรู้แจ้งวิญญาณแล้วลองเปรียบเทียบอีกนิดนึงแสงกับฉากรอยแสงที่ปรากฏบนฉากนี่คือวิญญาณรอยแสงที่ปรากฏบนฉากกริยาที่รู้แจ้งโยงมาพระสูตรตรงนี้อีกทีหนึ่งนัยยะต่อมาคือนามรูปัสสะอวกันตินามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้วนามรูปปรากฏขึ้นเนี่ยนามรูปก็คือตัวธัมมังการปรากฏขึ้นของวิญญาณนะมีขึ้นก็ต้องมีนามรูปก่อนจะมาเป็นวิญญาณคือก่อนจะมามีรอยแสงเนี่ยก่อนมีรอยแสงมันมีลำแสงก่อนลำแสงมาถ้าลำแสงมีแต่ลำแสงไม่มีการชนรอยแสงไม่เกิดขึ้นดังนั้นรอยแสงเกิดขึ้นเนี่ย คือกริยาที่รู้แจ้งและตัวฉากเนี่ยก็คือนามรูปหรือธัมมังนั่นเองพระองค์บอกว่านามรูปัสสะอวกันตินามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้วปรากฏขึ้นในใครในการรับรู้ของวิญญาณซึ่งวิญญาณนี้เป็นวิญญาณของใครของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกสัตว์เข้ามายึดถืออวิชชาเป็นเครื่องกั้นอวิชชานีวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังอวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดคือสัตตานังตัณหาเป็นเครื่องผูกก็เข้ามายึดในส่วนแรกของลำแสงคือมโนก่อนจากมโนมาปุ๊บยังไม่กระทบก็ยังไม่เกิดการรู้แจ้งพอกระทบปั้งเกิดการรู้แจ้งเกิดรอยแสงปรากฏขึ้นบนฉากซึ่ง
อันนี้จะเปรียบเหมือนในพระสูตรที่ว่า แสงแดดที่ส่องมาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกของตัวเรือนพระศาสดาก็จะถามสาวกว่าแสงจะปรากฏณที่ไหนของเรือนเนี่ยสาวกก็บอกว่าแสงจะปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกฉะนั้นเวลาแสงส่องมาเราก็เลยใช้แทนด้วยเลเซอร์ตัวนี้ให้โยมเข้าใจว่าอันนี้เอามาจากพระสูตรนี้เดี๋ยวจะไม่ทราบว่ามาจากพระสูตรไหนพระสูตรนี้คือพระองค์บอกว่าเรือนหลังหนึ่งเนี่ยมีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตกแสงแดดที่ส่องมาที่หน้าต่างด้านทิศตะวันออกเนี่ยเมื่อทะลุช่องหน้าต่างมาแล้วเนี่ยแสงจะปรากฏณที่ไหนสาวกบอกแสงปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกและพระองค์ก็ถามต่อว่าถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะแสงปรากฏที่ไหนสาวกบอกแสงไปปรากฏที่ดินถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกแสงไปปรากฏที่น้ำถ้าน้ำไม่มีล่ะพระศาสดาถามต่อสาวกบอกแสงย่อมไม่ปรากฏพระองค์บอกว่าถูกต้องทุกครั้งพระองค์บอกถูกต้องฉันใดก็ฉันนั้นวิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณรอยแสงเนี่ยเปรียบเหมือนวิญญาณลำแสงที่พุ่งมาเนี่ยกระทบปั๊บเนี่ยวิญญาณมีขึ้นเพราะนามรูปเพราะมีฉากดังนั้นถ้ามีแต่ลำแสงไม่มีรอยแสงไม่มีฉากรอยแสงก็จะไม่มีขึ้นการปรากฏขึ้นของรอยแสงจะปรากฏขึ้นได้ต้องมีฉากคือนามรูปหรือธรรมังหรือธรรมารมณ์รอยแสงจึงตั้งอยู่บนนี้กิริยาที่รู้แจ้งจึงรู้แจ้งในส่วนนี้ส่วนนี้คือนามรูปจึงเรียกว่านามรูปัสสะอวกันตินามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้วก็เลยถามว่าปรากฏขึ้นในอะไรในความรู้ของวิญญาณนั่นเองขันธ์ทั้งสี่ก็มีอยู่ตามธรรมชาติของมันรูปมีอยู่ไหมตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวจริงไหมจากพระสูตรนี้คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นพระองค์บอกตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำผมก็พยายามอธิบายว่านามรูปคืออะไรวิญญาณคืออะไรตั้งอยู่ในอะไรไปทำงานกันยังไงเข้าใจไหมหลักการอย่างนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทธรรมะอันเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดขึ้นเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับธรรมธาตุเหล่านี้มันมีขึ้นเพราะอะไรมันหายไปเพราะอะไรเป็นเหตุของการมีขึ้นอะไรเป็นเหตุของการหายไปต้องบอกว่าธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยเกิดแต่เหตุทุกอย่างเนี่ยอาศัยเหตุธรรมชาติที่อาศัยเหตุเนี่ยพระองค์เรียกว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมปฏิจจสมุปมอุปมุปปฏิจจสมุปปนธรรมธรรมชาติที่อาศัยเหตุนั้นคืออะไรเหตุนั้นก็คือเป็นลงมาเป็นอิทัปปัจจยตาว่าอิมัสสมิงสติอิทังโหติสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีอิมัสสุปาทาอิทังอุปจติสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้เกิดอิมัสสมิงอสติอิทังนโหติสิ่งนี้ไม่มีนี้ไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุจติสิ่งนี้ดับนี้อันตรธานปฏิจจสมุปปนธรรมก็ ถูกแตกมาเป็นอิทัปปัจจยตาว่าอะไรมีอะไรจึงมีอะไรเกิดอะไรจึงเกิดอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีอะไรดับอะไรอันตรธานไปนี่คืออิทัปปัจจยตาซึ่งเป็น
การแตกออกมาและกำลังบอกว่าอะไรคือธรรมอันเป็นเหตุและอะไรคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุอะไรคือหนึ่งอะไรคือสองนี้เป็นเหตุอันนี้ปฏิจจสมุปบาทสายเกิดพระองค์จึงบอกว่าเช่นอวิชชาปัจจยาสังขาราอวิชชาเหตุสังขารทั้งหลายสังขาระปัจจยาวิญญาณังสังขารเหตุวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปังวิญญาณเหตุนามรูปเห็นนะนั้นศัพท์คำพวกเนี่ยตรงๆห้วนๆอย่างนี้แหละวิญญาณเหตุนามรูปนะนามรูปเหตุสลายนะสลายนะเหตุผัสสะตัวที่หนึ่งเรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุตัวที่สองเรียกว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุอันนี้มีก่อนอันนี้จึงมีมันก็ไปเข้าในอิทัปปัจจตาว่านี้มีนี้มีสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดอิมัสสมิงสติอิมัสสมิงก็คือสิ่งนี้สติก็คือมีอีทางก็คือนี้นะโหติก็คือมีที่เราท่องนะอิมัสสมิงสติอีทางโหติอิมัสสุปาทานะสุปาทาเนี่ยก็คือเกิดสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้เกิดอีทางอิมัสสุปาทาอีทางอุปัจจติอุปัจจติก็คือเกิดนะอุบัตินั่นเองนี้เกิดนี้เกิดอันนี้ตัวที่หนึ่งนี่ตัวที่สองอันนี้เอาสายเกิดก่อนนั้นสายเกิดก็จะบอกว่านี้เหตุอันนี้ให้เรารู้ว่าพระศาสดาตรัสเรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุและตัวที่สองเนี่ยธรรมที่เกิดมาแต่เหตุปกติเราจะใช้คำว่าเหตุผลนี้เป็นเหตุนี้เป็นผลแต่คำว่าเหตุผลมันยังไม่ล็อกแต่คำอย่างเนี้ยล็อกเลยว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือเกิดมาจากอย่างอื่นไม่ได้เกิดมาจากตัวที่หนึ่งสองต้องเกิดมาจากหนึ่งเช่นสลายนะเป็นเหตุให้เกิดผัสสะผัสสะเกิดมาจากอย่างอื่นไม่ได้นอกจากสลายนะดังนั้นใครจะบัญญัติผัสสะโดยเว้นจากสลายนะเป็นไปได้ไหมไม่ได้สลายนะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาสลายนะเป็นเหตุให้เกิดผัสสะผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาดังนั้นเวทนาจะเกิดมาจากสิ่งอื่นได้ไหมพระองค์จึงบอกว่าผู้ใดในโลกนี้จะบัญญัติซึ่งเวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆเนี่ยโดยเว้นจากผัสสะยตนะทั้งหลาย6ประการเป็นไปได้ไหมไม่ได้เนี่ยนะนี่คือสัจจะทั้งนั้นเลยสัจจะคือความจริงและความจริงนี้อากาลิโกด้วยอดีตก็จริงอนาคตก็จะจริงปัจจุบันนี้ก็ยังจริงเห็นนะเวทนาเนี่ยเวทนาเป็นหนึ่งในขันธ์สี่ใช่ไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารใช่ไหมขันธ์สี่เป็นที่ตั้งของวิญญาณใช่ไหมเป็นผืนนาใช่ไหมผืนนาเป็นกรรมใช่ไหมเวทนาเป็นกรรมมะรูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นกรรมมะกรรมเกิดจากอะไรผัสสะดังนั้นกรรมเกิดจากผัสสะเห็นไหมกรรมภพที่ตั้งวิญญาณผืนนาอันเดียวกันเวทนาเป็นหนึ่งในกรรมที่พระเจ้าบอกว่าเพราะมีผัสสะเป็นเหตุผัสสะปัจจยาเวทนาเห็นนะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาดังนั้นเวทนาเกิดขึ้นจากเหตุอื่นได้ไหมไม่ได้ดังนั้นใครบอกว่าสุขทุกข์เกิดเพราะว่าอิศวรบันดาลพรหมบันดาลพระเจ้าจึงปฏิเสธถูกต้องไหมพระผู้มีพระภาคจึงบอกว่าเวทนานั้นเนี่ยสุขทุกข์ใดๆเกิดจากอะไรผัสสะไม่ได้เกิดจากผู้ใดบันดาลดังนั้นการที่เราจะได้รับสุขได้รับทุกข์ไม่ใช่เพราะว่ามีผู้มีอำนาจใดๆในโลกนี้มาบันดาลให้เกิดสุขทุกข์ขึ้นสุขทุกข์ทั้งหลายเกิดจากผัสสะและสุขทุกข์ก็คือกรรมกรรมทั้งหลายจึงไม่ได้เกิดจากผู้ใดบันดาลกรรมจึงเกิดจากผัสสะเห็นไหม
ว่าจะโยงสรุปมาว่ากรรมเกิดจากผัสสะโยมต้องรู้กี่พระสูตรรู้กี่เรื่องใช่ไหมต้องรู้ทีละเรื่อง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 แล้วประกอบกันไล่โยงใหญ่ไปหมดจนรู้ว่าอ๋อไอ้คำว่ากรรมเนี่ยมันเกิดจากผัสสะไม่ได้เกิดจากใครบันดาลจึงไม่มีเจ้าเวรในกรรมไม่มีใครมาสั่งเราให้ดีให้เลวให้ประสบเคราะห์กรรมนั่นโน่นนี่ไม่มีผู้ผูกเวรผู้จองเวรมีก็คือสัตว์ทั้งหลายนี่แหละนะที่ผูกเวรกันอาฆาตกันเบียดเบียนกันพยาบาทกันอย่างเงี้ยมีเพราะความเป็นผู้หลงการพยาบาทเบียดเบียนจึงมีก็เลยเบียดเบียนกันไงแต่ถ้าเราเนกขัมมะหลีกออกจากกามวางอุเบกขารสอร่อยของอุเบกขาคืออะไรการไม่เบียดเบียนกันเป็นอย่างยิ่งเห็นนะงั้นถ้าไม่ต้องการการเบียดเบียนกันก็ต้องอยู่อุเบกขาการเบียดเบียนก็จะไม่มีนิธานะสัมภวะแห่งกรรมแปลว่าเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมที่ตรัสไว้ในพระสูตรว่ากรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบตั้งแต่ข้อหนึ่งว่ากรรมคืออะไรที่พระองค์บอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมแล้วข้อที่สองคือนิธานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะเห็นนะนั้นเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะก็คือเหตุเป็นแดนเกิดของผืนนาใช่ไหมผืนนาจะมีได้จะเกิดได้เพราะต้องมีคนไปรู้ใช่ไหมเมื่อมีคนไปรู้ก็คือผัสสะมันต้องมีการชนของผู้รู้อ่ะของการรู้แจ้งอ่ะใช่ไหมก็คือสองสิ่งมาชนกันก็คือผัสสะหรือสัมผัสพระองค์จึงบอกว่านิธานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมกรรมต้องรู้ว่าคือสี่ธาตุรูปเวทนาสัญญาสังขารคือผืนนากรรมมังเขตตังเห็นนะกรรมคือผืนนาคือตัวสี่ธาตุสี่ธาตุนี้มันมีได้เพราะมันไปชนกับลำแสงใช่ไหมแต่ละธาตุจึงมีขึ้นไอ้ตัวลำแสงเนี่ยคือมโนคือวิญญาณเนี่ยมันคือกิริยาที่รู้แจ้งการรู้แจ้งในธาตุในกรรมจึงมีขึ้นถูกต้องไหมนี่ดังนั้นการรู้จักกรรมก็คือการรู้จักอารมณ์หรือการรู้จักผืนนารู้จักฉากนั่นเองซึ่งสิ่งเหล่านี้คือธาตุตามธรรมชาติมันไม่รู้เรื่องอะไรนี่พูดในฐานะที่วิญญาณเนี่ยถูกยึดถือโดยสัตว์แล้วแต่ถ้าสัตว์เนี่ยปล่อยวางวิญญาณออกมาวิญญาณก็เป็นธาตุตามธรรมชาติเฉยๆอีกเหมือนกันวิญญาณก็ไม่รู้เรื่องอะไรกิริยาที่รู้แจ้งก็เป็นแต่เพียงแสงที่ปรากฏขึ้นมาแล้วก็หายไปปรากฏขึ้นมาแล้วก็หายไปเท่านั้นเองที่บอกว่าเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปตลอดวันตลอดคืนนิธานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะนั้นพอมีผัสสะปั้งกรรมเกิดขึ้นคือการรู้แจ้งในธาตุก็เกิดขึ้นตัวธาตุสี่ธาตุก็คือกรรมนั่นเองนี่เหตุเกิดของกรรมเกิดละเวมัตตาแห่งกรรมความมีประมาณต่างๆของกรรมกรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดามีก็คือพระองค์ก็จำแนกสี่ธาตุเนี่ยเป็นกรรมที่เป็นผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดีซึ่งผืนนาเลวก็ถูกจำแนกไปอีกว่าเป็นอกุศลกรรมบท10กับกุศลกรรมบท10อกุศลกรรมบท10พระองค์บอกว่าเป็นเหตุให้นรกกำเนิดฉานเปรตวิสัยปรากฏโยงตรงนี้บอกว่าเวมัตตาแห่งกรรมความมีประมาณต่างๆของกรรมคือกรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดฉานเปรตวิสัยนั่นคือสิ่งที่มันไปตั้งอยู่เนี่ยมันไปตั้งในธาตุประเภทไหนหรืออารมณ์ประเภทไหนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกพูดยุยงให้เขาแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิ10อย่างนี้เป็นเหตุให้นรกกำเนิดฉานเปรตวิสัยปรากฏมีใครบันดาลไหมไม่มีใครบันดาลเพราะว่าเราเป็นคนเข้าไปจับยึดลำแสงเองคือจับยึดมโนมาชนกับฉากเกิดกิริยาที่รู้แจ้งคือวิญญาณกิริยาที่รู้แจ้งรู้ขึ้นมาปุ๊บก็รู้ว่าตอนนี้รู้อะไรอยู่รู้อารมณ์อะไรอยู่อารมณ์นั้นก็มีขึ้นก็เรียกว่านามรูปัสสะนามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้วอวัคกันติแปลว่าปรากฏขึ้นหรือมีขึ้นนัยยะนี้การคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดก็คือการน้อมไปพระองค์บอกว่าการน้อมไปได้เกิดขึ้นเมื่อการน้อมไปเกิดขึ้นการมาการไปก็มีขึ้น
โยมจะรู้สึกว่ามีการมาการไปขณะที่เรารู้ลมหายใจเราหลุดไปคิดเรารู้สึกว่ามันมีอะไรไปมีอะไรกลับมาองค์เล็กอาคติคติคือการมาการไปนติคือการน้อมไปการน้อมไปเนี่ยวัดจังหวะจากที่ลำแสงเนี่ยมันพุ่งเข้าไปหาฉากจังหวะเนี้ยคือนติการน้อมไปดังนั้นในพระสูตรนี้พระองค์ก็บอกการน้อมไปก็มีขึ้นเมื่อการน้อมไปมีการมาการไปมีเมื่อการมาการไปมีพระองค์ก็กำลังบอกว่าขณะที่มาที่ไปเนี่ยไม่ใช่ตัวนี้วิ่งไปหาตัวนี้นะพระองค์บอกว่าขณะที่มีการมาการไปตายและเกิดจะมีขึ้นเห็นนะมันเป็นการมาไปที่มันไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นเวลาจากตรงนี้ไปตรงนี้การมาไปของทางโลกทั่วๆไปก็คือมันต้องมีการเดินทางเคลื่อนจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะเหมือนแสงที่มันเดินทางมานี่เราคิดมันมาอย่างนี้มันมาเนี่ยใช่แต่เวลามันไปสวนมันไม่ใช่การมาไปพระองค์ก็ให้เทคนิคพยัญชนะที่เป็นคำให้เราไปคิดอีกว่าขณะที่มีมามีไปเนี่ยจะมีตายและมีเกิดนั่นคือเวลามันรู้ตรงนี้แล้วมันไปรู้ตรงนี้เนี่ยจิตมันไม่ได้วิ่งมาตรงนี้แต่จิตดวงนี้จะดับจิตดวงใหม่จะเกิดก็เลยมานึกถึงแผงไฟโฆษณาที่เราเห็นไฟวิ่งไฟไม่ได้วิ่งแสงไม่ได้วิ่งไปแต่ดับเกิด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 เร็วมากจนไฟมันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งหลักการเดียวกันตรงนี้ดับตรงนี้เกิดดับคือจุติอุปาตะก็คืออุบัติเกิดขึ้นนั้นจิตที่เคยผูกกับอารมณ์ลมหายใจเราเมื่อกี้ก็ดับเพราะธรรมธาตุใดก็ตามที่มีการเกิดธรรมธาตุนั้นจะมีการดับสิ่งใดเกิดแล้วเป็นแล้วก็จะต้องมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาเสื่อมไปสิ้นไปดับไปเป็นธรรมดาจิตที่เคยรู้ลมที่เราตั้งไว้รู้ลมให้ตลอดนะมันถึงรู้ไม่ตลอดไงมันถึงดับนั้นเวลาจิตมันดับจากลมไปเรารำคาญได้ไหมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นท่าตามธรรมชาติมันไม่ใช่ของเราแต่เรากำลังว่าจิตของเราเห็นนะนี่คือความเข้าใจผิดมาตลอดการยาวนานที่พระเจ้าบอกเราเนี่ยถูกจิตนี้คดโกงหลอกลวงมาตลอดการยาวนานนั้นขณะที่เราหลุดไปคิดเนี่ยจิตที่เคยรู้ลมเนี่ยจะดับก่อนพอดับปุ๊บเนี่ยจิตจะไปเกิดในความคิดที่พระองค์บอกว่าถ้าเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณใช่ไหมเห็นนะแต่เวลาวิญญาณไปตั้งอยู่เวลามันดับตรงนี้ปุ๊บมันไม่ได้อยู่ๆไปเกิดเลยต้องไปสู่อุปมาของแสงกับฉากอีกเพราะว่าจิตที่เคยตั้งอยู่ตรงนี้มันเป็นจิตที่ประกอบด้วยสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นที่ยึดอยู่พอจิตดับไปปุ๊บสัตว์ที่เคยเข้ายึดถือจิตไม่มีอะไรยึดแล้วแต่เพราะอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกจึงมีความพอใจในสิ่งที่เรียกว่าจิตอยู่ก็เลยต้องยึดจิตดวงใหม่การเข้าไปยึดจิตดวงใหม่ก็ต้องไปสู่พระสูตรการเริ่มต้นใหม่เลยของอวิชชาที่เป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกมาเกาะมโนก่อนมโนคือลำแสงแล้วพุ่งไปชนกับฉากใช่ไหมชนกับฉากปุ๊บเกิดกิริยาที่รู้แจ้งวิญญาณเกิดตรงนี้การรู้แจ้งเกิดตรงนี้เริ่มกำลังจะเป็นตัวก่อตัวปรุงขึ้นคือสังขารขึ้นตรงนี้สำเร็จความเป็นตัววิญญาณอยู่ตรงนี้ที่พระองค์เรียกสัตตานังดังนั้นสัตว์เคยยึดวิญญาณตรงนี้ดับไปแล้ววิญญาณซึ่งผูกกับอารมณ์ก็คือจิตพอบอกจิตดับก็คือหมดละทั้งวิญญาณมโนจิตดับฟึบไปสัตว์ที่เคยยึดถือไม่มีอะไรยึดถือแล้วแต่ยังพอใจอยู่ยังพอใจสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนหรือวิญญาณก็เข้ายึดดวงใหม่นะก็เกาะลำแสงใหม่กระทบอันใหม่เกิดการรู้อารมณ์โยมคิดดูสิกระบวนการพวกนี้มันแค่การหลุดไปคิดปุ๊บนิดเดียวกระบวนการเยอะแยะเลยเต็มไปหมดเลยเห็นไหมแต่เราจะด้วยความไวของมันเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าแค่ว่าจิตเคลื่อนไป
ลื่อนไปรู้กลับมารู้ตรงนี้เคลื่อนไปรู้ตรงนี้เห็นไหมว่าขณะทุกครั้งที่มีการคิดนิดเดียวเนี่ยกระบวนการเกิดขึ้นต้องเยอะแล้วแค่ดึงจิตให้ทิ้งความคิดแล้วกลับมาอยู่กับลมนี่ก็เกิดกระบวนการพวกนี้อีกจิตดวงหนึ่งดับแล้วก็ดวงใหม่เกิดซึ่งพระองค์ก็ปรับอุปมาเป็นสายดับเนี่ยจะอุปมาเหมือนลิง เกาะกิ่งไม้ลิงที่เคยยึดถือกิ่งไม้เนี่ยต้องบอกกิ่งที่เคยยึดอยู่ก็ปล่อยและจับกิ่งใหม่ที่ยึดปล่อยจับกิ่งใหม่จากนั้นเวลาจับกิ่งที่เคยยึดอยู่เนี่ยแล้วปล่อยก็คือพระองค์จะบอกจิตดวงหนึ่งเนี่ยจิตเนี้ยดับเสร็จแล้วเวลาจะมายึดกิ่งใหม่ก็ต้องเริ่มสตาร์ทใหม่ก็คือเหมือนลำแสงที่กำลังพุ่งเข้าหาฉากก็เริ่มเกาะมโนอีกจากมโนกระทบฉากถึงจะเป็นวิญญาณกิริยาที่รู้แจ้งนั้นตรงนี้ก็เข้ามายึดเกิดการรับรู้อารมณ์ใหม่เคยรู้ลมหายใจดับพัวคิดเกาะใหม่คิดเพลินไปสักพักหนึ่งดับกลับมาที่ลมเกาะใหม่อยู่กับลมสักพักดับหลุดไปคิดเกาะใหม่นี่เป็นวงจรการเกิดการดับการเกิดการดับการมาการไปอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ยต้องใช้หลายพระสูตรที่โยมจะต้องรู้พระสูตรนี้รู้พระสูตรนี้รู้พระสูตรนี้อันนี้ปั๊บเนี่ยโยมก็จะเชื่อมโยงกันได้ว่าองค์บอกยังไงบ้างดังนั้นเวลาการเกิดขึ้นเนี่ยการเกิดขึ้นสายเกิดเนี่ยมันไปตรงๆอย่างนี้มโนแล้วก็วิญญาณแล้ววิญญาณที่รู้ต่อเนื่องก็คือจิตแต่เวลาดับเนี่ยมันไม่ได้ย้อนกลับตรงๆถ้าย้อนกลับตรงๆเนี่ยมันจะเป็นจิตวิญญาณมโนแต่เวลาสายดับเนี่ยพอดับปุ๊บมันดับทั้งหมดเลยมันดับหมดพอดับหมดปุ๊บเนี่ยจะเริ่มใหม่เนี่ยมันต้องไปเริ่มจากการกำเนิดตรงนี้ใหม่เริ่มจากมโนใหม่วิญญาณและจิตคือสายเกิดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งมโนวิญญาณแล้วจิตมโนวิญญาณแล้วจิตแต่เวลาดับนี่ดับฟุบหมดเลยเวลาดับไม่ได้ถอยย้อนมาอย่างนี้ดับฟุบหมดแล้วเวลาเริ่มเกิดใหม่ก็มาเริ่มสตาร์ทใหม่ตรงนี้จึงเป็นเหตุที่มาที่ไปว่าทำไมพระศาสดาจึงตรัสระเบียบแห่งถ้อยคำว่าอดีตอนาคตปัจจุบันไม่พูดเหมือนเราว่าอดีตปัจจุบันและอนาคตไม่ได้ไล่เรียงตามอย่างนี้ว่าอดีตต้องมาก่อนปัจจุบันนี้นะแล้วก็พรุ่งนี้นะเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่แต่การรับรู้ของจิตจะเป็นอดีตอนาคตปัจจุบันโดยอุปมาเหมือนลิงเกาะกิ่งไม้ลิงเกาะกิ่งไม้เนี่ยกิ่งไม้ก็คือขันธ์ทั้งสี่ที่วิญญาณไปรู้แจ้งถูกต้องไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ล่วงไปแล้วเห็นนะก็คือการที่ลิงปล่อยกิ่งไม้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ยังมาไม่ถึงกำลังเกาะใหม่ละกำลังจะไปใหม่ละเสี้ยววินาทีนี้ยังไม่ถึงนะพอเกาะพวกเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นปัจจุบันโยมก็จะเจอระเบียบแห่งถ้อยคำแบบนี้ในพระสูตรมากมายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ล่วงไปแล้วก็คืออดีตรูปเวทนาสัญญาสังขารที่ยังมาไม่ถึงก็คืออนาคตรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นปัจจุบันที่กระทบรับรู้ณเวลานี้ผัสสะเป็นนวกรรมกรรมใหม่เห็นนะผัสสะในปัจจุบันคือกรรมใหม่ปุราณกรรมกรรมเก่าก็คือไอ้กิ่งเดิมที่เคยปล่อยมาเนี่ยกรรมเก่าผัสสะณปัจจุบันคือกรรมใหม่เวลาเราตายสมมุติรูปตัวนี้ตายปึ้งตายไปเรากำลังหลุดไปคิดใช่ไหมหัวนั่นคือภพใหม่ของเราใช่ไหมปุ๊บเราก็ได้อัตภาพใหม่ใช่ไหมอัตภาพใหม่ของเราเนี้ยคือความเก่าของไอ้ตัวนี้ที่เพิ่งตายไปถูกต้องไหมเพราะองค์จึงบอกว่ากายของเธอเนี่ยคือกรรมเก่าถูกเลยไหมเข้าใจไหมและขณะได้กายใหม่มาตรงเนี้ยซึ่งเป็นกรรมเก่าเนี่ยนะ
กายใหม่เนี่ยก็มีผัสสะตาหูจมูกลิ้นกายใช่ไหมซึ่งเกิดตลอดเวลาใช่ไหมพระองค์จึงบอกว่าผัสสะณปัจจุบันน่ะคือนวกรรมกรรมใหม่ถูกต้องไหมเป๊ะเลยไหมโหผู้เจ้าบัญญัติเก่งไหมสุดยอดมากนะนี่เข้าใจไหมเข้าใจเรื่องกรรมเนี่ยเราจะเข้าใจเรื่องกรรมละเอียดขึ้นดีขึ้นชัดเจนขึ้นถูกต้องขึ้นนะดังนั้นกรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติการจะดับกรรมสิ้นกรรมนั้นนะจึงต้องใช้มรรคมีองค์8คือการถอนอุปทานความพอใจในกรรมความพอใจในขันธ์5นั่นเองเวลาลิงปล่อยกิ่งไม้ให้โยมนึกดีๆว่าไอ้ขันธ์ทั้ง4เนี่ยมันต้องมีรอยแสงไปแปะไว้นะดังนั้นเวลานับขันธ์ทั้ง4มันก็นับ5ตัวด้วยคือนับวิญญาณด้วยวิญญาณไม่ได้อยู่ลอยๆห่างจากขันธ์ทั้ง4แต่วิญญาณเนี่ยแปะอยู่ติดกับขันธ์ทั้ง4ดังนั้นเวลานับจึงนับ5รูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณเพราะมันไปติดกันแล้วเพราะวิญญาณคือตัวรอยแสงนั้นรอยแสงเนี่ยมันจะมีไม่ได้ถ้ามันไม่กระทบดังนั้นเวลานับเนี่ยนับฉากให้ครบคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและพอนับวิญญาณเนี่ยต้องนับไอ้สิ่งที่แปะอยู่กับมันด้วยมักจะลืมนับตรงนี้มันจะลืมนับมันจะไปนับแค่4มันก็เลยทำไมพระเจ้าโผล่มาอีกอันเป็น5มันอยู่ติดกันอันนี้ก็คือความตกหล่นที่เราจะคอยตกหล่นเรื่อยๆก็เลยเอาพระสูตรเก่าๆมาทวนให้เราได้ทราบให้เราได้แยบคายขึ้นไปว่าการที่พระองค์บอกแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีนัยยะต่างๆอย่างแค่บุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เนี่ยสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณมี3นัยยะเลยให้ดูบาลีนัยยะที่1นะก็คือตัวนี้นามรูปัสสะอวกันติปุณภวาพินิพติก่อนมีใครไปเปลี่ยนไอ้เลเซอร์ตรงนี้มา2อันเนี่ย3อันมันเริ่มหมดแล้วเนี่ยโยมเห็นไม่ชัดปุณภวาพินิพตินี่คือพบใหม่เกิดละอันนี้นัยยะต่อไปนัยยะต่อไปคือนามรูปัสสะอวกันติอวกันติคือการก้าวลงการหยั่งลงหรือการปรากฏหรือเกิดขึ้นคำแปลของมันนามรูปได้เกิดขึ้นหรือปรากฏขึ้นแล้วหรือเป็นการหยั่งลงการก้าวลงหรือเมล็ดพืชที่กำลังปลิวตกลงไปก็คือการก้าวลงสู่นามรูปอีกนัยยะหนึ่งก็คือเมื่อคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยนติเนี่ยความน้อมไปที่เขาบอกตัณหาเนี่ยบาลีใช้คำว่านติไม่ได้ใช้ตัณหาภาษาไทยไปบอกตัณหาแต่บาลีคือนติแต่นั่นก็คือตัณหานั่นเองนะส่วนหนึ่งนติโหติน้อมไปเนี่ยมีขึ้นแล้วนติยาสติสติคือมีเห็นนะอันนี้ก็มีตรงๆเลยนติยาสติเมื่อน้อมไปมีอาคติคติโหติมาไปมีถ้าดูแล้วเนี่ยมีของธรรมอันเป็นเหตุเนี่ยจะใช้สติแต่มีของธรรมที่เกิดมาแต่เหตุใช้โหติมีเหมือนกันถ้าใช้มีคำว่าสติคำเดียวอาจจะงงนิดนึงแต่พอใช้ต่างคำปุ๊บแต่ก็แปลเหมือนกันก็คือมีอันนี้ก็มีน้อมไปมีนะถ้าอารมณ์มีวิญญาณอันนี้คือส่วนของอันแรกถ้าวิญญาณตั้งเนี่ยนะการน้อมไปแสดงการน้อมไปมีแล้วตรงนี้ต้องคู่กันคือนติยาสติถ้าน้อมไปมีอาคติคติโหติการมาการไปมีแล้วก็อาคติคติยาสติถ้ามาไปมีจุตูปปาโตโหติตายเกิดก็มีตรงเป๊ะเลยสติใช้ได้ในการแปลอย่างนี้หลายพระสูตรมากแล้วเห็นนะว่ามีแค่นั้นเองว่ามีขันธ์5มีสังคตะมีผัสสะมีเวทนามีอย่างเงี้ยใช้ได้หมดคือสติมีอย่างเดียวคือมีเฉยๆเนี่ยแปลว่ามีนี่คือ3นัยยะของการที่เวลาเราคิดดำริเรื่องอะไรเนี่ยจะมีสิ่งเหล่านี้ขึ้นพอมาไปมีตายเกิดมีพระองค์ก็เลยบอกว่าชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสะ
ก็เลยเกิดขึ้นครบถ้วนเลยการเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ก็มีได้ด้วยอาการอย่างนี้ทุกครั้งที่เราคิดนึกถึงสิ่งใดเท่ากับว่าภพเกิดแล้วนามรูปเกิดแล้วกรรมเกิดแล้วผืนนามีแล้วฉากมีแล้วพูดได้หลายเรื่องเลยกรรมเก่ากรรมใหม่อีกทีเผื่อใครไม่ทันเวลาโยมตายสมมุติโยมเป็นไอ้ตัวนี้ตายกายแตกทำลายแต่ความยึดในจิตยังมีอยู่ใช่ไหมจิตก็หลุดไปคิดใช่ไหมเพราะเวลาเราป่วยอะไรเราก็นอนคิดอยู่บนเตียงใช่ไหมคิดไปคิดมาสมมติว่ากำลังหลุดไปคิดปุ๊บกายพังพอดีพอกายพังปุ๊บนี่ความเป็นเราอยู่ในไหนอยู่ในจิตที่ไปตั้งในอารมณ์นี้ที่พระเจ้าบอกพบใหม่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมทุกครั้งที่คิดแล้วความเป็นเราอยู่ตรงนี้นี่ความเป็นเราพออยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราได้กิ่งใหม่แล้วนะตรงนี้นี่ก็คืออัตภาพพระองค์บอกว่าอัตภาพของสัตว์จะเป็นไปตามอารมณ์นั้นอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีหรือเราได้ความเป็นมนุษย์มานี่พระองค์ก็ตรัสในพระสูตรหนึ่งว่ากายนี้คือกรรมเก่าถูกต้องไหมกายนี้คือกรรมเก่ากรรมเก่าของใครของไอ้คนเนี้ยที่เพิ่งตายไปคนเนี้ยเพิ่งตายไปปุ๊บแล้วคิดตรงนี้มาเกิดตรงนี้กายนี้พังแล้วนี่ก็คือกรรมเก่ากายนี้คือกรรมเก่าของคนนี้นี่คือปุราณกรรมกรรมเก่าพระองค์จึงบอกตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นกรรมเก่าแล้วกรรมใหม่อันนี้ในตัวเนี้ยในอัตภาพเนี้ยมันก็มีอายนะตาหูจมูกลิ้นกายใจตรงนี้อีกที่กำลังจะรับผัสสะใหม่กลิ่นใหม่เข้ามาในภพใหม่ที่เข้าไปได้เดิมโยมอาจจะเคยเป็นเทวดาเพิ่งตายปึ้งมาเทวดาร่างกายเทวดาพังเทวดากำลังคิดปุ๊บมาเป็นมนุษย์มาสู่สุคติของเทวดาเจออายนะได้เสียงได้กลิ่นอะไรเข้าไปใหม่ก็ได้รับผัสสะตรงนี้พระองค์ก็บอกผัสสะเป็นนวกรรมกรรมใหม่เห็นนะนั้นทุกผัสสะเป็นการสร้างกรรมตลอดเลยพระองค์จึงให้หลีกเลี่ยงผัสสะที่ไม่ดีไงถูกต้องไหมก็เลยเราอย่าไปผัสสะที่ไม่ดีเวลาเห็นได้ฟังพระองค์เลยให้ทัศนานุตตริยะสวนานุตตริยะเห็นอย่างประเสริฐนะฟังอย่างประเสริฐนะเห็นนะศรัทธาที่ประเสริฐศึกษาที่ประเสริฐลาภาใช่ไหมคือการได้ศรัทธาคือลาภาแล้วก็ศึกษาแล้วก็ปาริจาริยานุตตริยะบำรุงที่ประเสริฐนะแล้วตามระลึกถึงสิ่งที่ประเสริฐคือตถาคตหรือสาวกตถาคตอันนั้นเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานจะอย่างอื่นไม่ใช่ดังนั้นภาษาใหม่ก็เป็นนวกรรมกรรมใหม่นิทานะสมภาวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะก็ไม่หนีเลยคำพระองค์เนี่ยตรัสมาเป็นระบบระเบียบแห่งถ้อยคำเชื่อมโยงกันหมดเลยเห็นภาพหมดเลยการอธิบายเรื่องหนึ่งจึงต้องใช้หลายพระสูตรเห็นไหมแล้วถ้าพระสูตรเนี่ยขัดแย้งกันมันจะต่อภาพกันไม่ได้พระองค์จึงบอกพระองค์เป็นคนเดียวที่พูดแล้วไม่มีทางขัดแย้งจะสอดรับเชื่อมโยงกันหมดเลยนี่คือลักษณะแห่งการเชื่อมโยงกันของถ้อยคำของตถาคตซึ่งไม่มีสาวกคนใดทำได้เพราะบุคคลที่ทำคำพูดแบบนี้ได้จะถูกขนานนามว่าตถาคตนี่เป็นคุณสมบัติของศาสดาของเราพระองค์จึงชี้ว่าการฟังนั้นจะต้องฟังตถาคตภาสิตาคือตถาคตภาสิตเท่านั้นจึงไม่ให้ฟังสาวกภาสิตาสาวกภาสิตหรือคำร้อยกลองประเภทกราบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนโทษของมันคือมันไม่สอดรับกันแล้วมันไม่สามารถเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ก็จะสมอย่างที่พระองค์บอกว่าถ้าเธอไปศึกษาอย่างนั้นน่ะเธอจะไม่สามารถเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้แต่ถ้าเธอศึกษาตถาคตภาสิตาเนี่ยเธอจะเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้เราก็จะเข้าใจรู้เรื่องกรรมรู้เรื่องภพการทำงานของวิญญาณที่ตั้งวิญญาณภพคืออะไรชาติคืออะไรชัดเจนหมดทุกอันเมื่อชัดเจนในสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยมิจฉาทิฏฐิก็จะหมดไปดับไปความไม่รู้หมดไปนั่นเองความไม่รู้คืออวิชชาก็เรียกว่าอวิชชาจางคลายเพราะความจางคลายดับไป
ไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชาอวิชชาจะต้องค่อยๆจางคลายไปเรื่อยๆพอความไม่รู้จางคลายไปเนี่ยความยึดถือก็หมดไปโดยอัตโนมัติจริงไหมสักกายทิฏฐิความที่เคยถือว่าขันธ์ห้าเป็นเราเริ่มเห็นจริงตามพระพุทธเจ้าขันธ์ห้าไม่ใช่เราเคยคิดว่าจิตเป็นเราไม่ใช่เรากายเป็นเรากายนี้ก็ไม่ใช่เราทีนี้ในระหว่างที่มันกำลังก้ำกึ่งว่ามันก็เป็นเราเราก็เป็นมันอยู่เนี่ยนะเนี่ยแหละเป็นเวลาที่จะต้องค่อยๆทำลายความเข้าใจผิดตรงนี้เนี่ยลงทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆเพราะหยิกก็เจ็บเนาะหยิกก็ยังเจ็บอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรายังไงเนี่ยใช่ไหมก็ต้องค่อยๆทำความเข้าใจวิธีทำความเข้าใจคือพระองค์ให้เข้าไปเห็นโทษวิธีเห็นโทษของมันเนี่ยคือการเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปไม่ต้องไปทรมานร่างกายทำอย่างโน้นอย่างนี้เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยโคอีกแต่ก็ไม่มัวเมาในกามสุขอีกเป็นสุดโต่งพระองค์จึงบัญญัติสุดโต่งของความเห็นที่สุดสองฝั่งเห็นไหมการทำตนให้เป็นมัวเมาในกามสุขก็ไม่ใช่การทำตนให้ลำบากก็ไม่ใช่พระองค์จึงเสนอมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางทางสายกลางเป็นข้อประพฤติกายวาจาใจประพฤติกายยังไงวาจายังไงกายยังไงใจยังไงให้มันอยู่ตรงกลางไม่พูดโกหกยุยงให้เขาแตกกันคำหยาบเพ้อเจ้อไม่ฆ่าสัตว์กายเนี่ยต้องไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามนี่กายวาจาใจทำยังไงสัมมาสติสัมมาสมาธิเอาใจมาตั้งมั่นในอารมณ์อันเดียวนะฝึกสัมมาสติมีในกายเวทนาจิตธรรมนะสัมมาวายามะมีความเพียรนะเพียรยังไงอกุศลนี่ให้ทิ้งนะกุศลให้สร้างขึ้นไว้มีความเห็นที่ถูกต้องนะคือความเห็นในอริยสัจสี่เห็นการเกิดการดับรู้จักทุกข์รู้จักสมุทัยรู้จักนิโรธรู้จักมรรคหนทางมีอยู่ปฏิปทามีอยู่นะสัมมาสังกัปปะจะดำริก็ให้ดำริถูกนะอย่าดำริในทางกามพยาบาทเบียดเบียนนะนี่คือมัชฌิมาปฏิปทามรรคมีองค์8เป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็นพรหมจรรย์เป็นความบริสุทธิ์นั้นความบริสุทธิ์ก็คือบริสุทธิ์ทางกายบริสุทธิ์ทางวาจาบริสุทธิ์ทางใจทำอย่างนี้ตรงนี้ก็เป็นกรรมแต่กรรมตรงนี้พระองค์เรียกว่ากรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนี่เห็นนะต้องบอกกรรมดำมีวิบากดำมีกรรมขาวมีวิบากขาวมีกรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวมีเช่นพวกมนุษย์เทพบางพวกและกรรมอย่างที่สี่คือไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมดังนั้นใครบอกว่าทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นนี่ผิดต้องบอกว่าทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้นผลของกรรมนี้จะสิ้นกรรมต้องทำกรรมอย่างนี้ถึงจะสิ้นกรรมไม่ใช่ไม่ทำกรรมเลยเดี๋ยวบอกว่าจะสิ้นกรรมต้องไม่ทำกรรมเลยก็ผิดอีกใช่ไหมก็ไปสู่ทิฏฐิว่ากิริยาอกริยาไม่ต้องทำอะไรพระเจ้าบอกจะเป็นคนไร้สติเพ้อเจ้อไปเลยเพราะคิดว่าทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วเรียบร้อยทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วถ้าความเห็นอย่างเนี้ยเชื่อมั่นอย่างนี้ 100% จริงๆพระพุทธเจ้าบอกการกระทำและการไม่กระทำจะไม่เกิดขึ้นคนนี้จะเป็นคนไร้สตินั้นต้องมีการทำกรรมแต่ทำกรรมแล้วเนี่ยกรรมเนี้ยจะเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนั่นคือทำกรรมอย่างนี้รับผลของกรรมนี้ผลมันคือสิ้นกรรมนั้นคำพูดที่ถูกต้องคือทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้นผลของการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ไล่ศีล5มาทั้ง5ข้อเนี่ยผลวิบากอย่างหนักคือนรกกับเนรชานเปรตวิสัยทำอย่างนี้แล้วถ้าเกิดไม่ได้บ่อยทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืนเราไม่ได้ทำเป็นประจำเริ่มเป็นวิบากอย่างเบาผลของมันคืออายุสั้นเสื่อมจากโภคะก่อเวรด้วยศัตรูถูกกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำที่ไม่จริงวิปลาส
มีวิบากอย่างเบาของการผิดศีลห้าทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้นทำอย่างไรผลผู้รับการกระทำอย่างไรนี่มีทั้งระยะเวลาว่านานไหมสมัยไม่ใช่สมัยแล้วก็ผู้รับการกระทำเป็นใครสัตว์ปุถุชนที่ทุศีลปุถุชนมีศีลหรืออริยะมีผลหมดเลยถ้าถึงอรหันต์ฆ่าอรหันต์อนันตริยกรรมไปเลยฆ่าสัตว์ยังไม่เป็นไรยังแก้ไขได้อย่างนี้นั่นคือผู้รับการกระทำก็มีผลด้วยแม้แต่ทานก็เหมือนกันทานให้ทานกับใครล่ะสัตว์ได้100 เท่าปุถุชนที่ทุศีล1,000 เท่าปุถุชนมีศีล100,000 เท่าบุคคลภายนอกผู้ปราศจากกาม100,000 โกฏเท่าอริยบุคคลตั้งแต่ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผลนับประมาณไม่ได้จะป่วยกล่าวไปยายถึงอริยบุคคลขั้นสูงขึ้นไปเนี่ยความละเอียดในเรื่องธรรมะเนี่ยมีมากเพราะนั้นจะคุยกันแบบหลวมๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะพระเจ้าประเสนที่โกศลถามว่าให้ทานที่ไหนพระศาสดาบอกศรัทธาที่ไหนก็ให้ที่นั่นแล้วที่ไหนได้มากล่ะอันนี้ต้องแยกมาถ้าจะมากน้อยก็ต้องบอกว่าแล้วผู้รับเป็นใครล่ะบริสุทธิ์2 ฝ่ายไหมฝ่ายผู้ให้ฝ่ายผู้รับบริสุทธิ์2 ฝ่ายหรือไม่บริสุทธิ์ทั้ง2 ฝ่ายหรือบริสุทธิ์อย่างละฝ่ายและถ้าพูดถึงฝ่ายผู้รับก็ไล่ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานไปใช่ไหมฝ่ายผู้ให้ก็เหมือนกันฝ่ายผู้ให้ดูที่ศีลว่าผู้ให้มีศีลหรือผู้ให้ทุศีลถ้าผู้ให้ทุศีลก็ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายผู้ให้แต่อาจจะบริสุทธิ์ฝ่ายผู้รับอย่างนี้อย่างคนมาถวายทานกับพระพุทธเจ้าก็อาจจะปุถุชนทั่วไปก็ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายผู้ให้แต่บริสุทธิ์ฝ่ายผู้รับทีนี้เราไปดูคำว่าอนัตตาเนี่ยอนัตตาเป็นคำที่เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเหมือนกันอนัตตาเนี่ยพระองค์ตรัสมาจากเรื่องของทุกขังทุกขังตรัสมาจากเหตุของอนิจจังอนิจจังตรัสมาจากเหตุของการที่เกิดปรากฏหรือมีขึ้นพระองค์ถามสาวกว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระเจ้าข้านะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขล่ะเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาควรแล้วหรือที่จะเห็นว่านั่นเป็นเรานั่นเป็นของเรานั่นเป็นตัวตนของเราคือเอตังมะมะเอโสมัสสมิเอโสเมอัตตาแต่ควรจะเห็นว่าเนตังมะมะคือนั่นไม่ใช่ของเราเนโสมัสสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานี่คือการไล่เลียงเห็นไปตามลำดับตั้งแต่เกิดปรากฏขึ้นมาแล้วเสื่อมเรื่อยๆแล้วดับแล้วเป็นอนัตตาและไม่ควรเห็นว่าเอตังมะมะเอโสมัสสมิเอโสเมอัตตาแต่ควรเห็นว่าเนตังมะมะเนโสมัสสมินะเมโสอัตตานี่ก็ถ้าจับมาเรียงกันหมดก็จะเรียงแบบนี้นั้นสิ่งนี้ก็เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเช่นเดียวกันใช่ไหมนั้นถ้าอันนี้ไม่มีปลายทางมีได้ไหมไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีเสื่อมมีได้ไหมไม่ได้เพราะไม่รู้จะเอาอะไรมาเสื่อมถูกต้องไหมกระดาษเสื่อมเพราะมันมีกระดาษมาแล้วถ้าไม่มีกระดาษจะมีกระดาษให้ฉีกไหมไม่มีอะไรให้ฉีกและเมื่อเสื่อมก็มีหมดไปที่สุดของการเสื่อมเรื่อยๆก็หมดความหมดเนี่ยความหมดไปตรงนี้เนี่ยมันเป็นความหมดไปจากความเกิดมันไม่ใช่ความหมดไปจากความไม่มีมาก่อนเข้าใจไหมความหมดไปจากความไม่มีมาก่อนเนี่ยนิรุชติความหมดไปจากความมีมาก่อนเนี่ยนิโรธเฉือนกันนิดหนึ่งเฉือนกันนิดหนึ่งนะนั้นโยมจะเห็นว่าปฏิจจสมุปบาทสายดับเนี่ยวิญญาณดับนามรูปดับนามรูปดับสลายนะดับสลายนะดับผัสสะดับแต่พอชาติดับชรามรณะนิรุชตินิรุชติสามารถใช้ได้ในทุกตัวเหมือนกันถ้าโยมหลุดตรงไหนนิรุชติตรงนั้น
ดังนั้นถ้าการเกิดไม่มีโดยประการทั้งปวงเนี่ยแก่และตายนิรุชติคือไม่สามารถพูดคำว่าแก่และตายได้เลยก็เหมือนกับกระดาษมันดับนั้นถ้าไม่มีกระดาษมาตั้งแต่แรกมันจะไม่มีคำว่ากระดาษดับไม่มีคำว่ากระดาษนิรุชตินะต้องปรับใหม่นะแต่ถ้ามีกระดาษมาแต่แรกแล้วกระดาษเสื่อมแล้วกระดาษหมดไปอันนี้กระดาษดับคือนิโรธจึงมีคนถามพระเจ้าว่าคำว่านิโรธหมายถึงนิโรธแห่งอะไรพระเจ้าค่ะพระองค์บอกหมายถึงนิโรธแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งเกิดเมื่อเกิดแล้วจะเสื่อมและดับนะเสื่อมเรื่อยๆและดับใช่ไหมนี่นั้นความดับตรงนี้คือความดับที่มาจากการเกิดหรือการมีขึ้นนั้นเมื่อสิ่งนี้มีขึ้นนะสิ่งนี้ก็จะหายไปการหายไปในแบบนี้คือการหายไปที่มีการปรากฏขึ้นมาแล้วแต่ถ้าการปรากฏขึ้นเนี่ยไม่มีโดยประการทั้งปวงอย่างที่พระเจ้าถามพระอานนท์ชรามรณะเนี่ยมีขึ้นมาได้ไหมไม่ได้เลยความไม่มีของชรามรณะตรงนี้คือนิรุชติอันตรธานมีไม่ได้นั้นเฉือนกันนิดเดียวตรงนี้นะให้เข้าใจว่าคำว่านิโรธกับนิรุชติเนี่ยเฉือนกันนิดเดียวสุดท้ายของสายดับพระองค์จึงใช้คำว่านิรุชติคืออันตรธานทั้งหมดสุญญตาเราลองมาเทียบสุญญตาสุญญตาเวลาพระองค์จึงบอกว่าพอปฐมฌานก็เป็นสุญญตาเพราะปฐมฌานนั้นดับอะไรได้อกุศลหรือนิวรณ์ห้าหรือกามพยาบาทเบียดเบียนอกุศลวิตกดับหรือนิวรณ์ห้าดับคือปฐมฌานและมีองค์คือวิตกวิจารปิติสุขใช่ไหมองค์ก็บอกว่านี้ก็เป็นสุญญตาสุญญตาก็คือสุญญตาแปลว่าว่างความว่างก็คือว่างจากอะไรว่างจากอกุศลใช่ไหมและพอขึ้นทุติยฌานจะต้องดับอะไรได้วิตกวิจารได้วิตกวิจารหายไปในทุติยฌานเหลือปิติสุขทุติยฌานถูกเรียกว่าเป็นสุญญตาชื่อเดียวกันเห็นไหมความว่างเอาชื่อเดียวแต่คุณสมบัติต่างกันเห็นนะก็ชื่อเดียวกันได้ใช่ไหมเพราะชื่อนี้มีคุณสมบัติที่ครอบคลุมคือว่างต้องลงรายละเอียดว่าว่างจากอะไรพอว่างจากนิวรณ์ห้าปฐมฌานว่างจากวิตกวิจารเป็นทุติยฌานพอขึ้นตติยฌานอะไรดับปิติดับผมก็เรียกตติยฌานว่าสุญญตาอีกพอขึ้นจตุตฌานฌานที่สี่ก็เรียกว่าสุญญตาอีกฌานที่สี่ว่างจากอะไรว่างจากสุขวิตกวิจารปิติสุขอุเบกขาสุขดับไปในจตุตฌานพอถึงฌานที่สี่พระองค์ก็เรียกสุญญตาอีกพอขึ้นสมาธิอากาสานัญจายตนะนั่นคืออะไรรูปสัญญาดับรูปสัญญาหายไปในอากาสาก็เรียกว่าเป็นสุญญตาอีกพอขึ้นวิญญาณัญจายตนะอากาสาดับสนิทวิญญาณัญจายตนะก็เรียกว่าเป็นสุญญตาพอขึ้นอากิญจัญญายตนะวิญญาณัญจายตนะดับอากิญจัญญายตนะก็เรียกว่าเป็นสุญญตาพอขึ้นเนวสัญญานาสัญญายตนะอากิญจัญญายตนะจะดับเนวสัญญาก็เรียกว่าเป็นสุญญตาพอสุดท้ายถึงสัญญาเวทนาแล้วก็ถึงนิพพานพอถึงนิพพานปุ๊บขันธ์ทั้งห้าไม่มีในนั้นก็คือขันธ์ทั้งห้าดับนิพพานก็เรียกว่าเป็นสุญญตาเป็นความว่างเหมือนกันนั้นเวลาพูดว่าสุญญตาว่างเนี่ยมันต้องถามว่าว่างจากอะไรถ้าว่างจากขันธ์ห้าถึงจะเรียกว่านิพพานถ้าว่างแค่นี้เรียกอันนี้ว่างแค่นี้เรียกอันนี้ว่างแค่นี้เรียกอันนี้นี่คือคำเดียวที่ครอบคลุมทั้งสองระบบมาสองระบบสุญญตาก็เป็นอสังคตะได้เป็นอชาตังอภูตังอากาตังอสังคตังได้เห็นนะและสุญญตาก็ยังอยู่ในชาตัสสะภูตัสสะกาตัสสะสังคตัสสะได้ท่านี้อนัตตาเนี่ยอนัตตาเป็นคำที่พระองค์ใช้ในการเรียก
สิ่งที่เกิดแล้วเป็นแล้วและมีความแปรปรวนและมีความดับไปจึงเป็นอนัตตาใช่ไหมเกิดแล้วเสื่อมเสื่อมแล้วดับใช่ไหมดับแล้วถึงเป็นอนัตตาใช่ไหมนี่ดับแล้วถึงเป็นอนัตตาต้องบอกทุกอนิจเจทุกขสัญญาเราเสพอนิจจังมากๆเนี่ยจะเข้าใจทุกขังจะเห็นทุกขังเพราะพอเห็นสิ่งนี้เสื่อมไปเรื่อยๆอย่างนี้นะเรารู้เลยว่าสิ่งนี้ต้องดับใช่ไหมสิ่งนี้ต้องหมดเนี่ยอนิจเจทุกขสัญญาโยมเห็นเสื่อมเรื่อยๆเสื่อมไปโยมรู้เลยว่าไอเนี่ยทุกขังแน่นอนดับแตกสลายแน่นอนใช่ไหมอนิจเจทุกขสัญญาเห็นไม่เที่ยงมากๆทุกขสัญญาจะมั่นคงทุกเขอนัตตสัญญาเห็นแตกสลายมากๆเนี่ยอนัตตสัญญาจะมั่นคงเราเห็นสิ่งนี้มีมาแล้วหมดไปมีขึ้นมาแล้วหมดไปก็เข้าใจว่าอ๋อนี่อนัตตาอนัตตสัญญาจะมั่นคงดังนั้นอนัตตาเนี่ยมันมาจากกระบวนการของเกิดเสื่อมแล้วหายไปถูกต้องไหมมันต้องเป็นกระบวนการของการเกิดเสื่อมแล้วก็นิโรธไม่ใช่เป็นกระบวนการของนิรุชติกำลังจะเปรียบเทียบให้เห็นว่ามันไม่ใช่กระบวนการของนิรุชตินิรุชติมันทำอันเป็นเหตุมันไม่มีขึ้นคือคำว่าชาติไม่มีโดยประการทั้งปวงแก่และตายจะไม่มีเมื่อแก่และตายไม่มีดังนั้นอนัตตามันจะไม่มีขึ้นสำหรับธรรมะที่ไม่มีลักษณะของกระบวนการตรงนี้ไม่มีธรรมมันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุตรงนี้จะมีขึ้นไม่ได้นั้นอนัตตาจะต้องประกอบด้วยกระบวนการตรงนี้กระบวนการของเกิดเสื่อมดับแล้วเป็นอนัตตาแต่ถ้าไม่มีตั้งแต่เกิดเสื่อมไม่มีดับไม่มีมันเป็นนิรุชติอนัตตามันจะมีขึ้นมาไม่ได้นั้นอนัตตาจึงเป็นศัพท์ที่ถูกนิยามไว้ชัดอยู่แล้วพระองค์จึงตรัสว่ารูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตาถ้าวิญญาณถ้ารูปเป็นอัตตาแล้วไซร้รูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธแต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธเวทนาเป็นอนัตตาเวทนาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธถ้าเวทนาเป็นอัตตาแล้วไซร้เวทนาจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธแต่เพราะเวทนาเป็นอนัตตาเวทนาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธสัญญาสังขารก็ตรัสเช่นเดียวกันวิญญาณก็เช่นเดียวกันวิญญาณเป็นอนัตตาวิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออาพาธถ้าวิญญาณเป็นอัตตาแล้วไซร้วิญญาณจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธแต่เพราะวิญญาณเป็นอนัตตาวิญญาณจึงเป็นเพื่ออาพาธดังนั้นขันธ์ห้าทั้งหมดเป็นไปเพื่ออาพาธทั้งสิ้นขันธ์ห้าจึงเป็นอนัตตาอนัตตาจึงไล่เรียงมาจากธรรมชาติที่เกิดเสื่อมและดับเป็นอนัตตาแต่อสังคตธาตุอสังคตธรรมเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏไม่ตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏดังนั้นเมื่อเกิดไม่ปรากฏเนี่ยชาติคือการเกิดเนี่ยคือไม่มีโดยประการทั้งปวงชรามรณะนิรุชติจริงไหมอันตรธานไม่มีนั้นตัวไม่มีตั้งแต่แรกตัวไม่มีตั้งแต่เกิดตัวเสื่อมไม่มีตัวดับไม่มีอะไรจะเรียกว่าอนัตตาได้อนัตตาก็คำนี้จะไม่มีในอสังคตะคำนี้จึงใช้ฝั่งเดียวคือสังคตธาตุหรือสังคตธรรมเข้าใจไหม พยายามเต็มที่เลย ต้องไปช้าๆอย่างนี้นะ